เจอตัวแล้วจับไว้สมกับเป็นท่านประธานในนิยายเขาหล่อเหลาเอาการจริงประตูถูกล็อกไว้แล้วเธออยู่ข้างใดๆตอนนี้กี่โมงแล้วนะเธอยังคิดเรื่องนั้นอยู่อีกหรือเธอเป็นคนตะกละจริงๆขอโทษนะคะฉันขอยืมที่นี่ซ่อนตัวหน่อยนะคะออกไปใครพูดอยู่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่านะฉันสั่งให้คุณลงจากเตียงของฉันเดี๋ยวนี้เสียงนี้หรือว่าจะเป็นความคิดในใจของเขาแปลกจังเขาอยู่ในสภาวะเจ้าชายนิทราจริงๆด้วยคุณตื่นอยู่หรือเปล่าคะคือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนคุณแต่เพื่อเห็นแก่36 ดีของฉันต้องขอซ่อนตัวที่นี่สักครู่ค่ะคุณคิดว่าฉันจะเชื่อข้ออ้างไร้สาระแบบนั้นจริงๆหรือประธานลูกคุณมาถึงแล้วเธออยู่ที่ไหนคุณชูเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยของประธานพวกเราไม่กล้าบุกเข้าไปลู่ซงเธอคงไม่ได้รู้อะไรเข้าแล้วใช่ไหมซาบิโยเธอเป็นอะไรไปออกมาคุยกับฉันหน่อยได้ไหมผู้หญิงอย่าได้คืบจะเอาศอกถ้าเธอไม่พูดอะไรเลยฉันจะเข้าไปเข้าในเหล่านะหัวถิงเฉินในฐานะประธานผู้สูงศักดิ์คุณจะปล่อยให้คนชั่วพวกนั้นบุกเข้ามาในห้องของคุณจริงๆหรือไม่ใช่ว่าคุณเองก็บุกเข้ามาเหมือนกันหรือไงฉันชูสวิโยคุณคิดว่าฉันเหมือนพวกคนพาลเหล่านั้นหรือไงคุณคือชูสวิโยพูดโลคุณมาทำอะไรที่นี่เจียนผู้ช่วยเจียนชูสวิโยคู่มันของฉันเธอบุกเข้าไปในห้องของคุณหัวฉันมาที่นี่เพื่อพาตัวเธอกลับไปฉันอยู่ข้างนอกตลอดเวลาและไม่เห็นว่ามีใครเข้าไปเลยคุณอาจจะเพิ่งพลาดไปเมื่อกี้นี้ฉันจะเข้าไปตรวจสอบดูประธานหัวต้องการทับฟื้นยาสงบฉันคุณกลับไปเถอะหรือจะบอกว่าคุณรู้ยินร้านที่จะรบกวนการพักผ่อนของประธานหัวแต่คุณหัวเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในชิงเฉินฉันไม่สามารถทำตัวลงเกินพวกเขาได้ชูสวิโยคุณโมนันคงหนีไปเพราะกลัวความเจ็บปวดสินะทันทีที่เธอถูกไล่ออกมาฉันจะจับตัวเธอให้ได้ขออภัยที่รบกวนไปกันเถอะใช่ฉันเพิ่งผ่านความตายมาถ้าคุณไม่ปล่อยขาฉันจะทำให้คุณได้รับจุดจบที่สะสมบุญคุณยิ่งใหญ่ไม่ต้องกล่าวขอบคุณถ้าในอนาคตมีโอกาสฉันจะยอมเป็นวัวเป็นม้าตอบแทนคุณเองออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้คุณโชกุนมันใจกล้าเกินไปแล้วประธานหัวเป็นคนแค่นะคุณทำแบบนี้ได้อย่างไรประธานหัวมีการตอบสนองคุณมาการีบมาเร็วเขาชินรูเฟินแม่ของผู้ถิงเฉินปฏิกิริยาอะไรนะลูกชายของฉันมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วขอบคุณสวรรค์หมอคะหมอมาดูนี่เร็วเข้าเกิดอะไรขึ้นเขาใกล้จะฟื้นแล้วหรือพวกเขากำลังมองอะไรกันชูสวิโยห่มผ้าให้ฉันเดี๋ยวนี้ชูสวิโยขอโทษนะคะพวกคุณไม่ได้ยินเสียงหัวถิงเฉินพูดหรอกหรือคุณโจคนที่เป็นเจ้าหญิงนิทราไม่สามารถพูดได้นั่นก็หมายความว่ามีแค่ฉันคนเดียวที่สามารถได้ยินเสียงในใจของหัวถิงเฉินลูกชายของฉันเป็นอย่างไรบ้างคะหมอนี่คือการกระตุ้นระบบประสาทที่ชัดเจนมากต้องเป็นท่าแม่หนูคนนี้ไปกระตุ้นประธานหัวแน่เด็กคนนี้จะเป็นคนที่ช่วยให้ถิงเซินฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่คุณหนูชูคุณพบความยากลำบากอะไรตอนมาที่นี่หรือเปล่าแม่ของท่านประธานต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลมากแน่ๆเลยใช่ไหมคุณป้าสะใภ้คู่มั่นและน้องสาวต่างแม่ของฉันกำลังพยายามทำร้ายฉันเพื่อเงินตอนนี้โรงพยาบาลเต็มไปด้วยคนของพวกเขาฉันจะออกไปได้อย่างไรกันน่าสงสารจริงๆการที่ฉันจะพาคุณออกไปนั้นง่ายมากแต่ว่าคุณได้คิดหรือยังว่าจะทำอย่างไรเพื่อรับมือกับพวกเขาหลังจากที่คุณจากไป
แม้เจ้าของร่างเดิมจะมีพ่อ แต่เขาก็เข้าข้างแต่น้องสาวต่างแม่ชูเหยียนหรัน และไม่สนใจเลยว่าเจ้าของร่างเดิมจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ฉันมีความคิดหนึ่ง ไม่ทราบว่าคุณหนูชูจะยินดีไหม แผนอะไรนะ แต่งงานกับถิงเฉิน และมาเป็นสะใภ้ของตระกูลหัว ไม่ท่านแม่ นี่มันความคิดบ้าบออะไรกัน แม้ตอนนี้ถิงเฉินจะยังคงอยู่ในอาการโคม่า แต่ตระกูลหัวของเราก็มั่งคั่งที่สุดในเจียงเฉิง ตราบใดที่ตระกูลหัวยังอยู่ ก็ไม่มีใครกล้าแต่ต้องตัวคุณ ชูสวิโย คุณห้ามแต่งงานกับฉันเข้าใจไหม ฉันจะไม่แต่งงานกับคุณ หัวหยินประธานหัวมีการตอบสนองอีกแล้ว ดูเหมือนว่าประธานหัวจะพึงพอใจกับการแต่งงานครั้งนี้มาก พอใจกับผีน่ะสิ ดูสิถิงเฉินของเราดูมีความสุขขนาดไหน คุณหนูชูคุณตกลงไหม ฉันรู้สึกเหมือนถูกจัดฉาก หัวถิงเฉิน ฉันจะปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดมือไปไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะโทษใครสักคน ก็โทษที่ฉันเป็นคนเดียวที่สามารถได้ยินเสียงของคุณก็แล้วกัน ฉันทำ ดีมาก ในเมื่อคุณแต่งงานกับถิงเฉินแล้ว คุณก็คือผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของตระกูลเรา เราจะไม่มีวันปฏิบัติกับคุณอย่างไม่ดีแน่นอน นี่คือกำไรประจำตระกูลของเรา ตอนนี้มันเป็นของคุณแล้ว กลับบ้านกันเถอะ ได้ค่ะ จากนี้ไปช่วยดูแลถิงเฉินให้ดีด้วยนะ ได้ค่ะ ถูกต้อง พาถิงเฉินไปด้วยเถอะ ท่านแม่ฉันเป็นแค่ตัวประกอบสำหรับท่านหรือไง ไม่ต้องห่วงนะคะคุณแม่ ต่อจากนี้ไปฉันจะดูแลสามีของฉันเป็นอย่างดี ดีแล้ว เด็กดี คฤหาสน์ตระกูลหัว ห้องใหญ่ขนาดนี้ สวัสดีค่ะ คุณนาย พระเจ้า ห้องใหญ่ขนาดนี้ มีค่าเท่ากับอพาร์ตเมนต์ที่ฉันเช่าอยู่ถึง10 ห้องเลยนะ นี่หมายความว่า ห้องใหญ่ยักย้ายห้องนี้ เป็นของฉันแล้วใช่ไหม รวยและว่างงาน แถมสามียังขยับตัวไม่ได้อีก ทำไมชีวิตฉัน จู่ๆชีวิตฉันก็พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างนั้นหรือ สนุกบนความทุกข์ของคนอื่น มารยาทของคุณไปไหนหมด คุณคะ ลองมองในแง่ดีดูสิ การแต่งงานกับฉันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกจริงไหม แถมไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิด ไม่นึกเลยว่าคุณจะพูดแบบนั้น ฟังนะ มีแค่ฉันเท่านั้นที่ได้ยินเสียงในใจของคุณ ดังนั้นฉันจะเป็นสะพานเชื่อม ให้คุณกับโลกภายนอกเอง ฉันสัญญา ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการฉันจะเป็น มือเป็นเสียงเป็นทุกอย่างให้คุณเอง ฟังดูเป็นยังไงบ้าง ท่านแม่ ชูเย่านี่คือชุดนอนของถิงเฉิน ช่วยเขาเปลี่ยนหน่อยนะ แต่ฉันเกรงว่าเขาจะไม่เต็มใจ แบบนั้นจะดีหรือคะ พวกคุณเป็นสามีภรรยากัน ถ้าถิงเฉินตื่นขึ้นมา เขาคงอยากให้ทำแบบนั้น ไปเถอะช่วยเขาเปลี่ยนชุดที่ฉันจะออกไปข้างนอกแล้ว ใช่ คุณเป็นแม่แท้ๆของฉันหรือเปล่า หัวถิงเฉิน นี่เป็นคำขอของท่านแม่คุณนะคะตกลงไหม ถึงแม้ว่าฉันจะแตะต้องตัวคุณที่โรงพยาบาล แต่ฉันก็ไม่คิดเลยว่าของจริงมันจะเร่าร้อนถึงเพียงนี้ จูสวิโยคุณไม่มีความละอายเลยหรือไง คุณกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ยังไง ฉันกลายเป็น คุณรู้จักฉันด้วยหรือ คุณหนูคนจากตระกูลชูมาที่นี่ ดูเหมือนว่าในเมื่อพวกเขาจับตัวฉันที่โรงพยาบาลไม่ได้ พวกเขาก็เลยบุกมาถึงหน้าบ้านฉันเองเลยสินะ ให้ข้าดูสิว่าพวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ชูสวิโย เธอเริ่มปีกกล้าขาแข็งขึ้นแล้วสินะ บอกว่าจะไม่ยอมผ่าตัดก็ไม่ยอมทำจริงๆ แถมยังกล้าลงมือตบฉันอีก ตอนนี้ฉันยิ่งกล้ากว่าเดิมเสียอีก คุณต้องการจะ ลู่ซง ดูมันสิ สบิโยเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่อยู่ดีๆเธอก็หนีออกจากโรงพยาบาล พวกเราทุกคนเป็นห่วงแทบแย่ เขาดูมีพิรุธและน่าสงสัยชะมัด เจ้าของร่างเดิมไปชอบคนแบบนี้ลงได้ยังไงนะ เธอว่าอะไรนะ ฉันบอกแล้วไง ว่าคุณรู้อยู่เต็มอกว่าทำไมฉันถึงหนีไปจริงไหม พวกคุณ2 คน คนหนึ่งก็ชั่วร้าย อีกคนก็เป็นขยะ พวกคุณนี่มันคู่สร้างคู่สมจากนรกชัดๆ เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบจริง รู้ไหล
ชูสวีทคุณพ่อของชูซูโย พี่สาวเธอทำไปก็เพราะหวังดีกับเธอทั้งนั้น แต่เธอกลับกล่าวหาว่าพี่สาวตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับพี่เขย ใส่ร้าย คุณเรียกสิ่งนี้ว่าการใส่ร้ายอย่างนั้นหรือ พูดกันตามตรงนะในเมื่อคนมันหัวดื้อขนาดนั้น ต่อให้กินยาก็คงไม่หายหรอก ฉันจำได้แล้ว แม่ของเธอก็ไต่เต้าขึ้นมา ด้วยการยั่วยวนสามีของคนอื่น เธอก็แค่พวกเดียวกันกับแม่ของเธอ ก็เลยมองไม่ออกยังไงล่ะ คุณกล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ แล้วมันทำไมล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่ของฉันที่ลงทุนในบริษัทของคุณในตอนนั้น คุณคิดจริงๆหรือว่าเมียน้อยอย่างแม่เธอจะแลคุณด้วยสติปัญญาของคุณ แค่หาทางไปลงถังขยะยังยากเลย ฉันแค่อยากรู้ว่าเวลาคุณสะบัดหัวไปมา คุณไม่รู้สึกว่าโดนตบหน้าด้วยใบหูหมูของตัวเองบ้างหรือไง คุณกล้าดียังไงมาล้ำเส้นกันแบบนี้ ในที่สุดฉันก็ได้ระบายความอัดอั้นที่รู้สึกตอนอ่านนิยายเรื่องนี้เสียที ใจฉันรู้สึกเบาสบายขึ้นเยอะเลยสะใจจริง ชูสวิโยเธอคิดจะหยิ่งพยองแบบนี้ เพียงพ่อได้ยายเข้าไปอยู่ในตระกูลหัวหรือไง แต่อย่าลืมสิ ว่าสุดท้ายเธอก็ต้องออกไปอยู่ดี ตระกูลหัวไม่ปกป้องเธอไปตลอดหรอก ๆ อยากจะแก้แค้นฉันหรือ ฉันเกรงว่าคุณคงสายไปเสียแล้ว เพราะฉันแต่งงานกับหัวถิงเฉินไปแล้ว เธอเลยตระกูลหัวคือตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเจียงเฉิง ต่อให้หัวถิงเฉินจะกลายเป็นคนป่วยติดเตียงไปแล้ว เขาก็ไม่มีวันใช้ตามองเธอหรอก ใช่แล้วสบิโยไม่ว่าเธอจะใจร้อนแค่ไหน เธอก็ไม่ควรพูดแบบนั้นออกมานะรีบออกไป ไม่อย่างนั้นถ้าทำให้ตระกูลพวกคุณเทรียมต่อให้มี10 ชีวิตก็ชดใช้ไม่ไหว ปล่อยนะปล่อยสิ ปล่อย หยุดนะ ใครกล้ามาสร้างความวุ่นวายในบ้านตระกูลหัวของฉัน หูยินหัวลูกสาวฉันแค่ไม่รู้ประสีภาษาฉันจะพาเธอกลับไปเอง และจะสั่งสอนเธอให้ดี ชูสวิโยเธอเอาความมั่นหน้ามาจากไหนถึงกล้าปลอมตัวเป็นสะใภ้ตระกูลหัว เธอจบแพ้แน่ ท่านแม่ ชูเย่าตอนนี้เป็นคนของตระกูลหัวเราแล้ว ส่วนเรื่องการสั่งสอนไม่จำเป็นต้องรบกวนประธานชูหรอก อะไรนะ คุณหัวหูยินหัวคุณต้องเข้าใจผิดแน่ๆสบิโยคนนี้เธอเป็นคู่หมันของผม พวกคุณสองคน มั่นกันแล้วหรือ ไม่ใช่ จดทะเบียนสมรสกันแล้วหรือยัง ไม่ใช่เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ชัดเจนแล้ว ในเมื่อทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงาน ชูเย่าก็แค่เลือกสิ่งที่ดีกว่า มันก็สมเหตุสมผลดี แต่เรื่องนี้ The film was translated and ถ้าชูสบิ narrated โย by ไปแต่งงานกับคนอื่น Media. เราก็จะไม่สามารถยึดมรดกของแม่เธอได้ พ่อคะ ปุ๊บปะดูฐานะของตระกูลหัวสิผลประโยชน์เพียงเล็กน้อยที่หลุดรอดมาจากนิ้วมือของคู่เขายังมีค่ามากกว่ามรดกนั่นสิที่เป็นโชคของชูสบิโยที่ผู้หญิงหัวเอ็นดูเธอแต่เรื่องสินสอดล่ะ ท่านแม่ ความรู้สึกของฉันที่มีต่อถิงเฉินนั้นเป็นของจริง ฉันไม่ต้องการสิ่งเดิมหรอก หรือไหลการแต่งงานย่อมต้องไปนไปตามประเพณีตั้งแต่โบราณกาลจะฆ่าสินสอดไปได้อย่างไร ประเพณีงั้นหรือ ประเพณีของคุณมันก็แค่ การสมคบคิดกับคนอื่นเพื่อวางแผนเล่นงานลูกสาวตัวเอง แล้วหลังจากที่ทำไม่สำเร็จ คุณก็ยังอยากจะขายเธอเพื่อแลกกับเงินก้อนโตอยู่ดีใช่ไหม นางโลกเป็นอยู่กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ ประธานชู การมาต่อว่าชูจูเย่าต่อหน้าฉัน ดูเหมือนว่า คุณจะไม่ไว้หน้าฉันเลยสักนิด ส่งพวกเขาออกไป นับจากนี้ไปถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากคุณนาย ห้ามปล่อยให้พวกเขาเข้ามาอีก รับทราบค่ะเชิญ ชูสวิโยคอยดูให้ดีเถอะ น่าสงสารจริงๆ เธอคงถูกรังแกมา ตราบใดที่ฉันยังมีท่านแม่ฉันก็ไม่รู้สึกว่าโดนกระทำหรอกค่ะ ถ้าฉันจำไม่ผิด ในช่วงนี้ของนิยาย กลุ่มบริษัทชูกำลังเผชิญกับภาวะล้มละลาย หลังจากที่ลู่ซ่งได้มรดกของแม่ฉันไป เขาก็จะรีบไปที่ชานเมืองฝั่งตะวันออกเพื่อกว้านซื้อที่ดินทันที 3 เดือนต่อมา ที่ดินผืนนั้นจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง10 เท่า เป็นโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันจะปล่อยให้พวกเขาได้มันไปง่ายๆแบบนั้นไม่ได้ ท่านแม่ ฉันต้องการความช่วยเหลือค่ะ ฉันแต่งงานแล้วทำไมฉันถึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องมรดกกันนะ คุณโชพินัยกรรมของคุณแม่คุณระบุไว้ชัดเจนว่า จะต้องเป็นตัวคุณและคู่สมรสของคุณมาปรากฏตัวด้วยตนเองเพื่อลงนามและถ่ายทอดไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะดำเนินการขั้นตอนมรดกได้ แต่สามีของฉัน ดันเป็นแค่ต้นไม้กระถางเล็กๆนี่สิ คุณโชคุณคงไม่ได้แคลนแต่งงานเพียงเพื่อหวังมรดกหรอกนะ ไม่นะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน การแต่งงานของฉัน มันเป็นเรื่องจริงและถูกต้องตามกฎหมายแน่ ถ้าอย่างนั้นก็ดีข้างหน้า
พาคุณสามีมาด้วย เพื่อดำเนินการให้เสร็จสิ้น ท่านคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ คุณโชเราต้องทำตามกฎระเบียบค่ะมีค่ะเก็บไว้ให้ดีนะคะ กฎประหลาดอะไรกันเนี่ย นี่เงินนี้มันไม่ได้ควรจะเป็นของฉันหรอกหรือ ทำไมฉันถึงต้องพาผู้ชายไปด้วยล่ะ ชูเย่า ท่านแม่ ทำไมออกไปข้างนอกคู่เดียว ถึงกลับมาในสภาพนี้ ท่านแม่ ทนายความบอกว่า การจะรับมรดกได้นั้นคู่สมรสทั้งสองฝ่ายจะต้องมาปรากฏตัว เพื่อยืนยันสิทธิ์ ลูกขอโทษค่ะท่านแม่ ที่ดินผืนนั้น คงจะซื้อไม่ได้แล้ว มานี่สิ นี่คือสิ่งที่เธอพูดถึงใช่ไหม ท่านแม่ ท่านแม่ซื้อที่ดินนั่นไปแล้วหรือคะ ทันทีที่เธอพูดถึง ฉันก็ติดต่อผู้ขายทันที เราค่อยเซ็นเอกสารกันเมื่อมีเวลา ถือว่าเป็นของขวัญแต่งงานจากฉัน ท่านแม่ ลูกบอกท่านแล้ว ลูกไม่ต้องการสินสอด ก็แค่ที่ดินผืนหนึ่ง ถ้าเธอชอบก็เก็บไว้เถอะ วันหน้าหากเธอตั้งครรภ์แม่จะให้ของที่ดีกว่านี้กับเธอ ท้องหรือ ระหว่างฉันกับประธานหัว ถึงแม้เราจะเคยติดต่อกันบ้าง แต่เรายังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นเลยค่ะ ท่านแม่ ลูกไปก่อนนะคะ ดูเหมือนคุณนายจะเอ็นดูคุณชายของเรามาก เธอสังเกตเห็นเหมือนกันหรือ แต่ว่าหนุ่มสาวพวกนี้ขี้อายและสงวนท่าทีกันจริง ไปเตรียม ซุปบำรุงกำลังมาให้ชูเย่าหน่อย ซุปบำรุงกำลังหรือคะ เธอเข้าใจที่ฉันหมายถึงใช่ไหม เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ The film was translated and narrated by a media. จูสวิโย คุณกำลังทำอะไร ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ จูสวิโยคุณกำลังทำอะไร ลงไปจากตัวฉัน ลูกไม่ทำหรอก จูสวิโย อย่าขยับตัวฉัน ทำไมท่านถึงขี้เหนียวนักล่ะ จูสวิโย คุณกำลังฉวยโอกาสจากฉันหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้คุณเสียใจ น่าสงสารฉันจริงๆที่ครองตัวเป็นโสดมาตั้งแต่เกิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ และในที่สุดก็ได้แต่งงาน กลับต้องมาแต่งกับคนที่เป็นเจ้าชายนิทรา เพราะซ้ำกรรมซัดจริงๆ โชคชะตากำลังกลั่นแกล้งคนเหงาๆอย่างฉันอยู่หรือเปล่านะ ถึงอย่างนั้น ในเมื่อเขาถูกส่งมาถึงหน้าประตูบ้านฉันแล้ว ฉันก็ควรจะรับรางวัลนี้ไว้หน่อย บ้าเอ้ยทำไมฉันถึงขยับไม่ได้ ฉันรักษาความบริสุทธิ์มาตั้ง 28 ปี ไม่นะแบบนี้ไม่ได้การ ฉากนี้จะออกอากาศต่อไปไม่ได้ จูสวิโย สามีคะ คุณดูหล่อเหลามากเลย ชูสวิโยคุณเป็นคนหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ เดี๋ยว ทำไมหัวฉันถึงหมุนติ้วแบบนี้ คุณนายคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จริงหรือ หนุ่มสาวพวกนี้ แค่ต้องการแรงผลักดันจากพวกเรานิดหน่อย นั่นสิ หวังว่าสวรรค์จะคุ้มครองถิง The เฉิน film was translated และให้เขาหายดีใน and เร็ววัน narrated by M Media. หัวถิงเฉิน คุณน่ะเป็นเจ้าชายนิทรา แล้วทำไมถึงยังมีอาการนอนไม่หลับและขอบตาดำได้ล่ะ
เพราะคุณแท้ แล้วคุณยังจะมาพูดเรื่องฉันอีก ฉันน่ะนอนเรียบร้อยมากนะเวลาหลับ คนที่ทำชั่วสารพัดควรเป็นคนที่กลายเป็นเจ้าชายนิทราไม่ใช่หรือทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้หัวถิงฉันนอนอยู่ที่นี่กันนะ ๆ ฉันไม่คิดว่าเธอจะห่วงฉันมากขนาดนี้ ชายโฉดหญิงชั่ว รับฝ่ามือนี้ไปซะ ถ้าคุณกล้ามายั่วยุฉันอีก ฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณ มีใครบ้างไหมที่สามารถพาแม่บ้านคนนี้ ออกไป มีใครบ้างไหมที่ช่วยฉันได้ มีใครบ้างไหมที่ช่วยฉันได้ รับหมัดนี้ไปด้วย นอกจากท่านอนของคุณจะแย่แล้ว คุณยังละเมอเดินอีก คุณเป็นผู้หญิงที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาจริง สิ่งที่แท้เขาก็เคยนอน กับผู้หญิงคนอื่นมาก่อน ไอ้คนเลว คุณนายข้าฉันมาช่วยประธานหัวทำกายภาพบำบัด สมัยก่อนประธานหัวถือเป็นยักษ์ใหญ่ในแวดวงธุรกิจใครจะไปคิดล่ะประธานหัวคุณฟื้นแล้วในที่สุดคุณผู้หญิงก็ยกคุณให้ฟื้นขึ้นมาได้ฉันจะรีบไปตามเธอมาเดี๋ยวนี้ ๆ เดี๋ยว ฉันลองดูแล้ว มีแค่ข้างเดียวที่ขยับได้ ถ้าคุณไปเรียกเธอตอนนี้ ฉันเกรงว่าคุณจะทำให้คนร้ายรู้ตัว คุณไม่ความว่ายังไง ตอนที่ฉันเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เบรกถูกทำให้เสียหาย มีคนไม่กี่คนหรอกที่แต่ต้องรถของคุณได้ คุณกำลังสงสัย ไปดูที่ห้องของหัวถิงเฉินกัน คุณรออยู่ที่นี่ รอสักครู่ จะบอกให้ 2 ชั่วโมงต่อมา The film was ถิงเฉินชอบใส่ชุดนี้มากตอนเด็กๆ narrated by ดูสิน่ารักไหม Amnesia เขาชอบป้อนฉัน ให้ซื้อให้เขาอีกหลายชุด แล้วตอนที่หัวถิงเฉินยังเด็ก เขาใส่ชุดกระโปรงจริงๆเหรอ ใช่เขาชอบมันมาก ดูสิเขายังใส่ไปโรงเรียนอนุบาลเลย สมัยที่ฉันยังเด็ก ยังไม่ประสีประสาอะไร จูสวิโย พวกคุณ2 คนจะคุยกันอีกนานไหม ขอแค่มีเวลาขุดคุยเรื่องน่าอายทั้งหมดของคุณ ท่านแม่ดูนั่นสิ ถิงเฉินเขามีปฏิกิริยาแล้ว เขาต้องได้ยินสิ่งที่เราคุยกันอยู่ แล้วรู้สึกดีใจมากแน่ๆ บอกท่านให้นะท่านแม่ พูดต่อไปเรื่อยๆเลย ลูกอยากรู้เรื่องเขามากกว่านี้ เอาละดูตรงนี้ นี่เป็นชุดโปรดของเขาตอน5 ขวบ ครอบครัวนี้ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ต่ออีกนาทีเดียว ผู้หญิงฉันผมได้รับข่าวประธานวังแห่งทุนบริษัทชินซินพอทราบข่าวอุบัติเหตุของประธานหัวก็ปฏิเสธที่จะจ่ายค่าก่อสร้าง อะไรนะ ไอพวกเหยียบซ้ำคนล้ม เสี่ยวโยดูสิลูก ฉันจะไปจัดการเอง พอมองดูเขาดีๆแล้วหัวถิงเฉินก็ดูดีมีชาติตระกูลไม่น้อยเลยนะ ในเมื่อเขาก็ขยับตัวไม่ได้อยู่แล้ว งั้นลอง จูสวิโย ถ้าคุณกล้าให้ฉันใส่เสื้อผ้าผู้หญิงอีกคุณตายแน่ สมกับที่เป็นนายทุนหน้าเลือดจริงๆ คุณเดาใจฉันออกแม้กระทั่งตอนหลับตาเลยนะ ฮัลโหล คุณคะสวัสดีค่ะฉันเป็นผู้รับผิดชอบดูแลโครงการอสังหาริมทรัพย์ท่องเที่ยวคุณจะสะดวกมาเซ็นเอกสารอะไรคะ ตอนนี้ เมื่อฉันหาเงินได้แล้ว คอยดูเถอะว่าใครจะกล้ามารังแกฉัน ถูกต้อง เธอเข้าหาฉันก็เพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้นหัวถิงเฉิน อย่าคิดมากไปเลย ฉันเราจำเป็นต้องได้ที่ดินทุนนี้จริงๆคุณพ่อจะบอกฉันได้ไหมว่าใครเป็นคนซื้อผู้ซื้อกำลังจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าถ้าคุณอยากรู้จริงๆก็รออยู่ที่นี่สิ ลู่ซง ไหนคุณบอกว่าไม่มีใครรู้เรื่องที่ดินตรงเจียวราคาจะพุ่งสูงขึ้นไง ทำไมถึงมีคนชิงตัดหน้าไปก่อนได้ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ชูสวีโย เธอมาทำอะไรที่นี่ ที่ฉันมาซื้อที่ดินก็เพราะเหตุผลนี้แหละ เธ
ธอรู้ไหมว่าที่ดินผืนหนึ่งมันราคาเท่าไหร่ เธอคิดจะลิงๆหรือว่าการได้แต่งเข้าตระกูลหัว จะทำให้เธอเปลี่ยนเป็นหงส์ได้ คุณชมเอกสารออนสิทธิ์ของคุณเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเชิญค่ะ The film was เด็กไอเดียว translated ฉันจะนำไปคิดเข้าแฟ้ม and narrated ทำได้ by ดีมาก M Media. ชูสบิโยทำไมเธอถึงซื้อที่ดินผืนนี้ เพราะว่าตามธรรมชาติแล้ว ฉันได้กลายเป็นหงส์ไปแล้ว ตอนนี้ฉันมีเงินแล้ว ทุกคนในตระกูลหัวต่างปฏิบัติต่อฉันเหมือนสมบัติล้ำค่า ฉันบอกพวกเขาแล้วว่าฉันไม่ต้องการ แต่พวกเขาก็ยังยืนกรานที่จะมอบให้ฉันอยู่ดี เธอเนี่ยนะของล้ำค่า เธอไม่ต่างจากแม่ของเธอเลย เป็นได้แค่ขยะที่ไม่เคยได้รับความรัก ตอนนั้นแม่ของเธอลำบากมาก่อช่วยพ่อสร้างธุรกิจขึ้นมา ตอนที่นางทำงานจนตาย พ่อยังไม่แม้แต่จะไปดูใจนางเป็นครั้งสุดท้ายเลย ฉันว่าเธอควรจะ อ้าปากสิ เธอทำอะไรน่ะ มองดูปากเน่าๆของเธอแล้ว ฉันก็นึกว่าเธอเป็นถังขยะซะอีก เธอก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือไง ปากคอเราะร้าย แถมใจดำอำมหิตขนาดนี้ คนอย่างพวกเธอ2 คนคงไม่มีปัญญาหาอาหารดีๆกินไปตลอดชีวิตหรอก ในช่วงที่พื้นดินยังไม่แข็งตัวในฤดูใบไม้ร่วงนี้ ฉันขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่ง ใส่หัวไปซะก่อนที่จะสายเกินไป ชูสวิโยนังสารเลวลูทรงคุณจะยืนดูมันหยามหน้าฉันแบบนี้เหรอ เอาเวลาพอได้แล้วชูสบิโยเพิ่งแต่งเข้าตระกูลหัวได้ไม่กี่วัน แต่เธอก็ห่างกันมาได้ทั้งมากมายขนาดนี้ เธอยังมีประโยชน์กว่าชูเย็นแรนซีอีดูท่าแล้วฉันยังต้องคอยหลบใช้เธอต่อไปอีกสักพักถ้าอย่างนั้นคุณรอฉันสักครู่สบิโยสบิโยเกี่ยวกับเรื่องมรดกของแม่เธอเรื่องนั้นทั้งหมดนั้นเป็นแผนการของชูเย็นร้อนตั้งแต่ต้นเลยฉันไม่เคยคิดจะวางเงินของคุณเลยแม้แต่นิดเดียวฉันแค่อยากจะอยู่เคียงข้างคุณรวมทุกความสุขเท่านั้นฉันสาบานได้ คุณอยากอยู่เคียงข้างฉันไปตลอดหรือ น่าเสียดายที่ของที่คุณต้องการมันกลับไม่ยาว สิ่งที่ต้องการให้อยู่นานกลับอยู่ได้ไม่นาน ฉันไม่สิคุณกับฉันเรายังไม่ได้ทำอะไรกันเลยด้วยซ้ำแล้ว และคุณจะรู้ได้อย่างไรกัน เริ่มร้อนตัวแล้วหรือไง หน้ากากของเธอเริ่มพังทลายแล้ว ฉันพูดแทงใจดำเธอเข้าแล้วสินะ กลับบ้านไปต้มยาจีนกินซะ ฉันรู้จักหมอจีนอาวุโสอยู่ท่านหนึ่ง อยากให้ฉันแนะนำให้ไหมล่ะคือแกมันก็แค่คนไร้น้ำยา พอได้แล้ว เลิกใส่ใจกับการนวดนั่นเสียที ยังไงเขาก็เป็นพัก เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากดนวดเขาอยู่หรือเปล่า เธอไม่กลัวประธานหัวจะลงโทษพวกเราถ้าเขาตื่นขึ้นมาหรือ นั่นก็ต่อเมื่อเขาตื่นขึ้นมานะ ตอนนี้เขาไม่ใช่คนปกติแล้ว ด้วยซ้ำไปทำไมเธอถึงมีความรับผิดชอบขนาดนี้ล่ะ ใครบอกว่าเขาไม่ใช่คนปกติกันล่ะ ฉันอยากจะจับเธอโยนลงไปในกระทะน้ำมันเดือดจริงๆ มาดูกันว่าจะเป็นน้ำมันกระเด็นหรือว่าเธอมันผู้หญิงชั้นต่ำ เธอคิดว่าตัวเองคู่ควรที่จะเอ่ยชื่อหัวถิงเฉินหรือไง ไปหาท่านย่าแล้วยอมรับโทษซะ ค่ะ หัวถิงเฉิน อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของพวกนั้นเลย หมอบอกว่า โอกาสที่คุณจะฟื้นขึ้นมานั้นสูงมาก ป้าหวัง ช่วยเตรียมน้ำอุ่นมาให้ฉันหน่อยค่ะ ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ เมื่อกี้เธอเป็นห่วงฉันจริงๆงั้นหรือ สามีคะ แรงกดแบบนี้พอดีไหมคะ ฉันจะบอกคุณไปทำไมคุณกำลังเล่นตุกติกอะไรอยู่ น่ารำคาญจริง ฉันแค่คิดว่าคุณดูหล่อดี และฉันก็กังวลว่าคนอื่นอาจจะทำร้ายคุณ ฉันจะไปประจบคุณทำไมกันล่ะ ฉันแค่จะขอให้คุณช่วยเรื่องหนึ่ง มีอะไรจะพูดก็ว่ามา ฉันอยากเข้าไปทำงานที่กลุ่มบริษัทชู อย่าดูถูกฉันนะ จริงๆแล้วฉันมองเห็น เหตุการณ์สำคัญหลายอย่างในอนาคต อย่างเช่นที่ดินผืนนี้ในเขตชานเมืองตะวันออก แม้ตอนนี้มันจะดูธรรมดามาก แต่ในอีก3 เดือนข้างหน้า มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้น10 เท่า ถึงตอนนั้น ฉันจะทำเงินได้มหาศาลเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรอกนะ เอาล่ะฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันต้องการแก้แค้น คุณไม่รู้หรอกว่าคนพวกนั้นมันเลวทรามแค่ไหน พวกนั้นใช้เงินแม่ฉัน แถมยังดูถูกท่านอีก แล้วตอนนี้พวกนั้นยังจะมาหลอกลวงฉันอีก ไม่มีอะไรที่ฉันเกลียดไปกว่าการถูกหลอกลวง อย่างน้อยที่สุดเมื่อฉันหาเงินได้ ฉันจะเข้าซื้อกลุ่มบริษัทชู แล้วแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง ได้โปรดฉันขอร้องล่ะ ประธานหัว สถานการณ์ที่บริษัทตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รองประธานหัวพยายามที่จะบั่นทอนอำนาจของคุณ หากมีใครสักคนมาแทนที่ในตำแหน่งของคุณได้ และมีความสามารถในการบริหารจัดการสถานการณ์โดยรวม คุณกำลังเสนอให้เธอไปที่นั่นหรือ เบื้องหลังกลุ่มบริษัทก็ซับซ้อนกว่าที่เห็น มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดหรอก
สามีคะคุณเป็นห่วงฉันเหรอ ไม่จำเป็นต้องกลัวหรอก ไม่ใช่ว่าฉันยังมีไพ่ตายของคุณอยู่หรอกเหรอ งั้นก็เอาตามนั้น จริงเหรอ แล้วเรื่องแม่ล่ะ ฝากจัดการเรื่องนี้ให้เจียงเป่ยบอกเขาไปตามนี้เลย ประธานผู้ต้องการให้คุณเข้าร่วมบริษัท ใช่แล้ว เขาเพิ่งจะตื่นขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เอง เขาบอกว่าประธานหวังแห่งกลุ่มบริษัทเฉิงซิน มีหลานสาวที่เพิ่งเข้าอนุบาล แต่จริงๆแล้วเด็กคนนั้นเป็นลูกสาวของเขา เราสามารถใช้เรื่องนี้บีบให้เขาจ่ายเงินได้ เขาดูมีพิรุธจริงๆด้วย ฉันบอกแล้วไงว่าใครจะไปเชื่อ เรื่องที่หัวถิงเฉินพูดกันล่ะ เจ้าเป็นข่าวลือที่ดราม่าสิจริง มีเพียงประธานหัวเท่านั้นและที่คุยเรื่องแบบนี้มาได้ ดูเหมือนประธานหัวจะไว้ใจคุณผู้หญิงมากฉันจะไปจัดการเรื่องนี้ให้ค่ะ เลขาเจียงคนนี้ ปกติเขาก็ดูฉลาดหลักแหลมดี ไม่คิดเลยว่าเขาจะใส่ซื่อขนาดนี้ ใช่ ฉูเยามานี่สิ คุณแม่ วันนี้เป็นวันแรกที่เธอเริ่มงาน แม่เตรียมของพวกนี้ไว้ให้เธอ ดูสิว่าเธอชอบชิ้นไหน The film was translated and คุณแม่ใจดี narrated เกิน by ไปแล้วค่ะ Media. แว่นตาอันนี้มันคือความคลาสสิกของสไตล์คนรวยเก่าเลย แล้วก็พวกนี้ด้วย ฉันซื้อมาหลายสีเลย เธอสามารถขับเปลี่ยนได้ทุกวัน คุณแม่ นี่ มันแพงเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ อีกอย่าง ฉันกำลังจะไปทำงาน มันคงไม่เหมาะสม ทำไมจะไม่เหมาะสมล่ะ เธอคือลูกสะใภ้ของฉัน อีกอย่างแม่ได้เห็นแล้ว ว่าเธอปฏิบัติต่อถิงเฉินอย่างไร แม่รู้สึกขอบคุณเธอเหลือเกิน คุณแม่ดีที่สุดเลย ฉู่สวี่โย มีคุณแม่สามีและสามีที่วิเศษขนาดนี้ เธอต้องตั้งใจทำงานนะ สู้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  คุณผู้หญิงมาถึงแล้วค่ะระวัง หัวเจียนซูลุงคนโตของหัวถิงเฉิน คุณครับไปสอบใบขับขี่มา เป็นรางวัลจากการเล่นเป็นราชาหรือไง ขับรถได้โฉบเฉี่ยวจริง ระวังทางไหนคะคุณหนูอย่าขวางทางคนอื่นสิคะยินดีต้อนรับค่ะ ๆ แม้ไม่ธรรมดาเลยนะนั่น ชนคนอื่นแล้วยังจะมาทำตัวไม่มีเหตุผลอีกเหรอ หญิงยโสชะมัด คุณผู้หญิง นั่นคือคุณอาของประธานหัว และเขายังเป็นรองประธานของบริษัทอีกด้วย หลังจากเกิดอุบัติเหตุของประธานหัว เขาก็ขยายอิทธิพลของตัวเองเพื่อที่จะมาแทนที่ประธานหัว สงสัยเขากลัวฉันจะขวางทาง เลยตั้งใจมาข่มขู่ฉันสินะ จากประสบการณ์ที่ฉันดูละครสั้นมาหลายปี อุบัติเหตุของประธานหูของคุณต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาแน่ๆ เรื่องนี้มันลึกซึ้งมาก แม้แต่สัตว์ประหลาดเนสซี่ก็คงต้องยอมก้มหัวให้ที่นี่แน่ น่ากลัวจริงๆ เจียงเป่ย The Kun Fu film Ying. was ไปกันเถอะ translated ตามฉันมาขวางทางเขาไว้ and narrated by ไปกัน Media. คุณผู้หญิง เธอต้องใจจะแก้แค้นแทนประธานหัวจริงๆ ในที่สุดก็มีคนกล้าลุกขึ้นมาดูแลประธานหัวของเราสักที ในเมื่อไม่มีใครขัดขวางกิจการของบริษัทจากนี้ไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันขอแนะนำให้ทุกคนดูจักนี่คือภรรยาของประธานหัว คุณชูสวิโย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะทำหน้าที่เป็นรักษาการประธานของบริษัทหัว เรื่องนี้จะยอมให้เกิดขึ้นได้อย่างไร เธอเป็นทีมเด็กสาวไร้ประสบการณ์ทั้งไม่มีประสบการณ์และไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ เธอจะบริหารจัดการบริษัทขนาดใหญ่อย่างตัวได้อย่างไร ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างไรกันจริงดูที่โลกธุรกิจเปรียบเสมือนสนามรบ ในความคิดของฉัน การให้ท่านรองประธานหัวเข้ามารับช่วงต่อเป็นทางเลือกเดียวที่รอบคอบที่สุดคุณว่าจริงไหมถูกต้องที่สุด ก็สมเหตุสมผลดี จริงด้วย ในเมื่อพวกคุณไม่มีใครยอมให้โอกาสฉัน แล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าฉันจะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณให้เวลาฉันอีกสักหน่อย ฉันมั่นใจว่า ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงวิกฤต การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่ความสูญเสีย มูลค่าหลายร้อยล้าน หากคุณสะพ้ายลองหวังเพียงแค่เงิน ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาก่อเรื่องในบริษัท ฉันหวังเงินเหรอ
เป็นที่รู้กันทั่วไป ว่าประธานหัวอยู่ในสภาวะเจ้าชายนิทรา เธอแต่งงานกับเขาในตอนนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเงินแล้วจะเป็นเพราะอะไร นั่นสิ ดูสิเด็กสาวคนนี้ คุณดูสิเด็กสาวตัวเล็กๆแบบนี้จ้ะ นี่กำลังพยายามจะบอกไปในว่าฉันหวังแค่เงิน และมีเจตนาแอบแฝงต่อกลุ่มบริษัทหัวแน่นอนว่าฉันมาที่นี่เพื่อตัวเขาคนเดียว ดังนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันฉันต้องช่วยเหลือถิงเฉินและปกป้องกลุ่มบริษัทหัวเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่มีเจตนาแอบแฝงช่วยโอกาสจากสถานการณ์นี้ จริงไหมคะ คุณลุง คุณกำลังจะบอกว่ารองประธานหัวมีเจตนาแอบแฝงนั้นหรือ ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นแน่ คุณลุงถ้าเธอพูดเองทั้งนั้น หลานสะใภ้ป้าเข้าใจว่าเธออยากแบ่งเบาภาระของทิงเฉินป้าเข้าใจจริงๆแต่ไม่ว่าเธอจะตั้งใจดีเพียงใดผลประโยชน์ของบริษัทนั้นสำคัญที่สุดป้าไม่อาจปล่อยให้ผู้ถือหุ้นต้องมารับความเสี่ยงไปพร้อมกับเธอได้ ถูกต้องที่สุด สมแล้วที่เป็นท่านรองประธานหัว เอาล่ะ ถ้าคุณลุงยังคงพูดแบบนี้ ว่าผลประโยชน์ของบริษัทต้องมาก่อน งั้นคุณลุงกล้าเดิมพันไหมคะ กำหนดเวลา1 เดือน ภายในเดือนนี้ หากฉันทำให้บริษัทต้องสูญเสียผลประโยชน์ใดๆ ฉันจะโอนหุ้นทั้งหมดที่อยู่ในชื่อของหัวถิงเฉินให้คุณลุงฟรี คุณหนู กำหนดเวลา1 เดือน เธอกำลังอวดดีเกินไปแล้วนะ ๆ ว่าอย่างไรคะ เธอพูดจริงเลย เราทำสัญญาตอนนี้ได้เลย อย่างไรก็ตามตลอด1 เดือนนี้ ฉันขอให้คุณลุงถอยกลับไปอยู่ในตำแหน่งของคุณลุงเอง ชูสบิโยในเมื่อเธอเลือกที่จะขุดหลุมฝังตัวเองก็อย่ามาโทษฉันถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่จำเป็นคำท้ายในวันนี้มีทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นพยานนั้นฉันจะคอยดูแล้วในอีก1 เดือนข้างหน้าเธอจะต้องทำตามคำมั่นสัญญาของเธอ ดีนะที่ฉันทบทวนบทกับหัวถิงเฉินไว้ก่อนแล้ว เอาล่ะ ทุกคนโปรดส่งเอกสารที่ต้องการการอนุมัติมาเลยค่ะ นี่ครับ ส่งมันให้เธอฉันต้องคอยดูหน่อยแล้วเรื่องนี้อีกว่า The film was translated and คุณหนู narrated by M. เอกสารพวกนี้ทั้งหมดต้องนำไปที่สำนักงานเลยหรือคะ ไม่ค่ะ ถนัดเรื่องไหนก็ทำเรื่องนั้น ส่วนงานพวกนี้ควรจะมอบให้คนที่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่า เป็นคนจัดการค่ะ กลับบ้านกันเถอะหัวถิงเฉิน ในที่สุดฉันก็เข้าใจคุณแล้ว การเป็นประธานนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหม กลัวหรือไง กลัวหรือ ในพจนานุกรมของฉันคำนั้นไม่มีอยู่จริงหรอก แต่คนในบริษัทเราตอนนี้ ต่างก็บอกว่าฉันไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้า ดังนั้นฉันจึงตั้งใจจะทำเรื่องใหญ่ให้สำเร็จ เพื่อให้พวกเขาได้เห็นกับตาตัวเอง งั้น ฉันเอาเอกสารทั้งหมดกลับมาให้คุณแล้วนะ เท่าไหร่ ครบ71 ฉบับไม่ขาดไม่เกิน เท่าไหร่ สามี ฉันรอคุณอยู่นะ พอคุณสอนฉันแล้ว คุณก็นอนพักผ่อนได้สบายๆเลย ฉันยังเอนตัวนอนไม่พออีกหรือ ชูสวิโยนี่คุณถึงกับคั้นผักเพื่อทำงานเลยหรือ ใครบอกว่าคุณไม่เหมาะจะเป็นเจ้านายกัน คุณเป็นเจ้านายที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณสำหรับคำชมนะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรอช้า เริ่มกันเลย ชูสวิโยพักกันสักหน่อยเถอะ ไม่ได้ค่ะ ฉันต้องจัดการงานทั้งหมดนี้ให้เสร็จวันนี้ ฉันต้องรักษาธุรกิจของครอบครัวไว้เพื่อคุณ ช่วยฉันที ทำไม เพราะเราเป็นเพื่อนกัน และคุณก็เคยช่วยเหลือฉันมาก่อน เพื่อนหรือ อีกอย่าง แล้วยังไงต่อ หัวถิงเฉิน คุณขยับตัวได้แล้วนี่ คุณแม่คารีบมาเร็วเข้า หัวถิงเฉินขยับตัวได้แล้ว ไม่ใช่ ชูสวิโยเคยพูดไว้ ว่าเธอเกลียดการถูกหลอกลวงที่สุด ทำไมถึงหลับตาลงอีกแล้วล่ะ ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่มันกลับใช้ไม่ได้ผลอีกแล้ว
งั้นลองใหม่อีกทีนะ ดูเหมือนฉันจะขยับตัวไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้นกันนะ จริงสิ เมื่อกี้คุณจับหน้าฉันอยู่ หรือนั่นจะเป็นจุดกระตุ้น ไม่มีปฏิกิริยา หรือเป็นเพราะเมื่อกี้ฉันกำลังจะเคลิ้มหลับ แล้วหยุดอ่านเอกสาร คุณเลยกระวนกระวายหรือเปล่า ใช่ต้องใช่แน่ๆ ต้องเป็นเพราะฉันปล่อยให้คุณ ได้กลับไปมีส่วนร่วมกับสิ่งที่รัก คุณเลยฝืนตัวเอง จนจมดิ่งไปกับมัน ไม่ต้องห่วงนะ พรุ่งนี้ ฉันจะนำเอกสารมาเพิ่มอีกแน่นอน เป็นไปได้ไหมว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลยสักนิดชูสวิโย เชื่อใจฉันนะ ขอร้องละหยุดทำตัวแบบนี้สักที ราคาหุ้นนี้หมายความว่ายังไงนะ มันร่วงลงไป 8% ใน 5 นาที ถ้าอย่างนั้นการเข้าซื้อกลุ่มบริษัทชูในตอนนี้ ราคาต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ 20 ล้าน คุณคำนวณออกมาได้ด้วยเหรอ แค่ 20 ล้านเองเหรอ แต่ 20 ล้าน ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน เงิน ฉันจะไปหาเงินมาจากไหนดีนะ The film was translated and กู้ธนาคารเหรอ narrated by M Media. ด้วยชื่อเสียงของตระกูลฉูในตอนนี้ ใครจะยอมให้กู้กัน ชูสวิโย ผู้ถือหุ้นของกลุ่มบริษัทหัวแต่ฉันจะโน้มน้าวพวกเขาได้ยังไงล่ะ บางที คุณควรนึกถึงคนรอบข้างบ้างนะ คุณหมายถึง แม่ แต่ว่าท่านให้ของดีๆกับฉัน มาเยอะมากแล้ว ฉันจะกล้า ไปขอเงินท่านอีกได้ยังไงกัน ชูสวิโย ปัญหาของคุณไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่เป็นเพราะไม่มีสมอง ปกติคุณดูเฉียบแหลมออกจะตายไป ในช่วงเวลาวิกฤตหัวสมองคุณกลับขึ้นสนิม ทำไมคุณถึงมาโจมตีฉันล่ะ อยากให้ฉันตีคุณหรือไง เดี๋ยวสิหัวถิงเฉิน ชูชื่อโยเอ๋ยชูชื่อโย เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยอยู่ข้างๆคุณแท้ๆ แต่คุณกลับตาบอดมองไม่เห็นเขา สามี ที่แท้คุณก็คือ เส้นสายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน งั้นช่วยฉันหน่อยนะคะ ตราบใดที่คุณยอมช่วยฉัน ฉันจะแบ่งที่ดินทางชานเมืองฝั่งตะวันออกครึ่งหนึ่งให้คุณ นั่นก็ถือเป็นทรัพย์สินร่วมระหว่างเรา ไม่ใช่เหรอคะ ช่วยฉันหน่อยเถอะสามี คุณต้องช่วยฉันนะ ในที่สุดคุณก็นึกถึงฉันได้ ไม่ใช่ว่า ฉันมีคุณ อยู่ในใจมาตลอดหรอกนะ แค่สมองของฉัน มันนึกถึงคุณ ไม่ทันในตอนนั้น สามีช่วยฉันเถอะนะ ไปหาเจียงเป่ยซะ ได้เลยสามี ต่อจากนี้ไปฉันจะเป็น ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของคุณ การที่เจียงเป่ยไปจัดการเรื่องระดมทุนที่บริษัท ย่อมสะดวกกว่าให้ฉันไปเองแน่นอน รักคุณนะ สามี ฉันกำลังจะไปที่บ้านตระกูลฉู่เดี๋ยวนี้ ฉันหวังว่าคุณจะจริงใจ และไม่ได้ มาที่นี่เพียงเพื่อเงินเท่านั้น เดี๋ยว กลับมาก่อน คุณจะไปคนเดียวหรือ ได้ ไม่มีทาง ชูสวีคุณเพิ่งจะโดนคุณซ้อนแผนมา เขาต้องผูกใจเจ็บแน่ ฉันกลัวว่าเขาจะทำอะไรบ้าๆ มันอันตรายเกินไป วางใจเถอะ ฉันเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว รอดูข่าวดีจากฉันได้เลย ชูสวีโย ฉันวางใจไม่ได้ อย่างน้อยคุณก็ควรพาเจียงเป่ยไปด้วย ได้ยินที่ฉันพูดไหม ชูสวีโย ชูสวีโย The film was translated and narrated by M Media.
ประธานหัวทำไมคุณถึงนึกจากทิ้งล่ะ รีบไปที่คฤหาสน์ตระกูลชูเร็วเข้า ชูสวีโยตกอยู่ในอันตราย สบิโยในเมื่อเธอทำแบบนั้นลงไปฉันก็ไม่มีเจตนาจะยกคุมบริษัทชูให้เธออยู่แล้วแต่เห็นแก่ที่เธอเป็นลูกสาวของฉัน200 ล้านฉันจะขายหุ้นให้เธอ 200 ล้าน ชูเสวียคุณ ถ้าเธอยังไม่ตื่น ก็กลับไปนอนซะ กลุ่มบริษัทชูในตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตหนี้สิน ชื่อเสียงก็ป่นปี้หมดแล้ว ต่อให้ยกให้ฟรีๆก็ยังไม่มีใครเอา ฉันเต็มใจจะรับภาระร้อนนี้ไปจากเธอเอง แทนที่จะให้เกียรติฉัน อย่างที่ควรจะเป็น เธอกล้าดียังไงถึงที่จะมาเอาเปรียบฉัน ลูกนรคุณนี่คือสิ่งที่แม่ของเธอและฉันสร้างมาด้วยกันจากศูนย์มันคืออยากหนุนแรงไททันชีวิตของแม่เธอทำแบบนี้ลงไปได้อย่างไรเธอไม่รู้สึกลายใจต่อแม่ของเธอบ้างหรือ เธอไม่มีสิทธิ์เอ่ยถึงแม่ของฉัน ข้อเสนอสุดท้าย 20 ล้าน 20 ล้านเหรอ ชูสวิโย ต่อให้ลดราคาล้างสต็อก ก็ไม่มีใครใจดำเท่าเธออีกแล้ว กลุ่มบริษัทชูในตอนนี้ มีค่าแค่นั้นแหละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับราคาหุ้นเลยงั้นหรือเธอจะไปรู้ได้อย่างไรการย้ำคิดกลุ่มบริษัทชูแบบนี้ต่อให้เธอได้หุ้นไปคณะกรรมการบริษัทก็ไม่มีทางยอมรับทางเข้าครอบครองของเธอหรอกพวกเรายอมรับประธานลินทำไมพวกคุณถึงมาอยู่ที่นี่กัน ถ้าพวกเราไม่มากลุ่มบริษัทชูคงถูกทำลายด้วยมือของเธอไปแล้ว พวกเราทุกคนเห็นพ้องกันว่า บุตรสาวคนโตควรเข้ามารับช่วงต่อกลุ่มบริษัทชู ก็ตามนั้นฉันได้ยินมาว่าหลังจากลูกสาวคนโตเข้าร่วมทุนบริษัทหัวเธอก็บริหารกลุ่มบริษัทว่าได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยฉันเชื่อว่าด้วยความสามารถของเธอสามารถช่วยกลุ่มบริษัทชูให้พ้นจากวิกฤตนี้ได้อย่างแน่นอนอะไรนะเธอมีความสามารถในการบริหารกลุ่มบริษัทหัวอย่างนั้นหรือ มือทองก็ถือว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่ง เซบิยุนอย่ามาทำเป็นไม่ใช่เลยตั้งแต่ที่คุณเข้ามาบริหารกลุ่มบริษัทชูก็มีแต่ขาดทุนพวกเราคนแก่กำลังจะอดตายกันหมดแล้วในเมื่อคุณดูมีความสามารถคุณก็ควรปล่อยมือได้แล้วพวกคุณสมคบคิดแข่งกันสินะอย่าคิดว่าการพาคณะกรรมการมาด้วยจะทำให้ฉันวาดตัวได้ใครก็ได้ก็ช่วยเธอไว้วันนี้เธอต้องเซ็นเอกสารหยุดนะประธานชูคิดจะทำอะไรกับคุณหนูของเราคุณหนูฉันมาสายไปหน่อย ไม่สายเลย คุณมาได้ถูกจังหวะพอดี อะไรนะ ตาแก่ คิดว่าพาคนมาเยอะแล้วจะดูน่าเกรงขามงั้นเหรอ เด็กคนนี้ได้รับการคุ้มครองจากตระกูลหัวดูท่าทางจะแต่ต้องตัวไม่ได้เลยคุณอยากจะใช้เงิน20 ล้านเพื่อมาซื้อหุ้นของฉันงั้นเหรอไม่มีทางอย่างน้อยก็ต้อง50 ล้าน แค่20 ล้าน ไม่เพิ่มแม้แต่เซนเดียว ชูสบิโยอย่าลืมสิ Film was translated ว่าเธอไม่มีหุ้นอยู่ในมือเลยสักหุ้นเดียว narrated by M. และไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆในบริษัทด้วยเธอไม่โกรธว่าฉันจะปล่อยให้หุ้นพวกนี้เน่าขามือและดูอยากมีแรงไททันชีวิตของแม่เธอพี่นาไปต่อหน้าต่อตา ใครบอกว่าเธอไม่มีหุ้น ฉันยินดีที่จะขายหุ้นของฉัน ให้แก่คุณหนูในราคาตลาด ฉันก็ด้วยจะปล่อยให้กลุ่มบริษัทชูพังทลายในมือคุณไม่ได้แต่พวกคุณทุกคนคือพี่น้องที่ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับฉันมาตั้งแต่ต้น พวกเราติดตามท่านประธานเหยามาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ที่พวกเรายอมทนอยู่กับคุณ ก็เพราะเห็นแก่หน้าท่านประธานเหยา แม่ของชูสวีโย เป็นไปได้ยังไง ชูเสวียคุณ ตอนนี้หุ้นอยู่ในมือฉันแล้ว เธอจะรับเงินแล้วไปซะ หรือจะดื้อดึงต่อไปให้เสียเปล่า ฉันจะเซ็น พ่อคะ มีค่ะ กรรมการบริษัททุกท่าน ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับวันนี้ หุ้นพวกนี้ ในอนาคตฉันจะคืนให้พวกคุณ อนาคตของกลุ่มบริษัทชู จะขึ้นอยู่กับว่าพวกเราทุกคนร่วมมือกันอย่างเต็มที่แค่ไหน
ไปกันเถอะคนพวกนี้ทำชั่วไว้สารพัดแต่ฉันกลับไม่มีหลักฐานสักชิ้นแล้วปล่อยให้พวกเขาหอบเงินหนีไปได้ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณหนูประธานหัวฉันได้ตรวจสอบหลักฐานการช่อโกงทางการเงินของประธานชูและการมีส่วนร่วมของชูเยียนตรานในการผ่าตัดของคุณไว้หมดแล้วพวกเขาจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาไว้อย่างสะสมเกือบไปแล้วเกือบหลุดปากพูดออกไปเชียว จริงเหรอเจียงเปยคุณนี่เป็นผู้ช่วยสารพัดประโยชน์จริงๆทั้งสืบสวนทั้งช่วยกู้สถานการณ์แต่ว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่บ้านตระกูลฉูเรื่องนั้นมีแค่ประธานหัวที่รู้หรือว่า Theเขา film บอก was คุณ translated and Ten? narrated by M Media. ฉันแค่ออกไปเดินช้อปปิ้งแล้วเห็นรถของคุณเลยแวะเข้าไปดูนะคะ คุณพาบอดี้การ์ดมาตอนช้อปปิ้งเนี่ยนะ คุณหนูฉันทำงานให้ประธานหัวมาหลายปีและทำให้คนคุณขึ้นไปไม่น้อยฉันก็เลยฉันพูดว่า คุณนี่ขยันจริง ดีนะที่ฉันหัวไวบ้านนี้ของวุ่นวายใจถ้าไม่มีฉัน ๆ ไปกันเถอะเจียงเปย มาแล้วเข้ามาแล้ว หัวถิงเฉินฉันกลับมาแล้ว คุณดื่มมาหรือ ฉันดื่มไปแค่นิดเดียวเอง วันนี้ ฉันมีความสุขมาก ฉันช่วยชูสวีโย และแม่ของเธอทวงกลุ่มบริษัทชูคืนมาได้แล้ว แม่ของเธอหรือ ใช่ จริงๆแล้ว ฉันอิจฉาคุณจริงๆ ถึงแม้ว่า ตอนนี้คุณจะขยับตัวไม่ได้ แต่แม่ของคุณ ยังสุขภาพแข็งแรง และอยู่เคียงข้างคุณ ไม่เหมือนกับฉัน มันยากลำบากมาก ตอนที่ฉันโตขึ้น และเริ่มหาเงินได้ ฉันอยากจะซื้อ เสื้อผ้าที่สวยที่สุดให้เธอ และพาไปกินของอร่อยๆ แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่แล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่า เธอจะต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ คุณรู้ไหมว่า ความเสียใจที่สุด ในชีวิตของฉันคืออะไร มีอะไรหรือเปล่า คือการที่ ฉันไม่เคยมีโอกาส ได้ตอบแทนบุญคุณเธออย่างเหมาะสมหัวถิงเฉิน คุณคิดว่าการที่ฉันทะลุมิติเข้ามาในนิยาย และตอนนี้ฉันได้ช่วย แม่ของชูสวีโยแก้แค้นได้สำเร็จ นั่นจะนับว่า เป็นการตอบแทนบุญคุณเธอได้ไหม ชูสวิโย ระวังตัวด้วย The film was translated and narrated by M Media. คุณคิดว่า เธอ ที่มองเห็นฉันในตอนนี้ จะผิดหวังในตัวฉันหรือเปล่า เธอคงไม่ การที่ได้เห็นคุณ จะต้องทำให้เธอมีความสุขแน่ ว่าถิงเฉิน ทำไมถึงดูเหมือนว่า ฉันเห็นคุณกำลังจะตื่นขึ้นมา ๆ ฉัน ทั้งที่ว่าถิงเฉิน ถ้าเพียงแต่คุณ จะตื่นขึ้นมาได้จริง ไม่เช่นนั้น พรุ่งนี้ฉันจะสารภาพกับเธอ ๆ ปวดหัวชะมัด ฉันจะไม่ดื่มหนักขนาดนี้อีกแล้ว แปลกจัง เมื่อคืนฉันไม่ได้นอนบนพื้นหรอกเหรอ พูดสิ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ อะไรกัน
คุณตื่นแล้วเหรอ ถ้าฉันบอกว่าฉันตื่นมานานแล้ว คุณจะดีใจไหม ฉันคงโกรธจนควันออกหู ทำไมหรือ คุณตื่นขึ้นมาแล้ว แต่ยังปล่อยให้ฉัน เช็ดหน้าหวีผมและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ รับหมัดดาวตกชุดใหญ่ของฉันไปซะ แล้วก็อีกหมัดหนึ่ง ฉันยังไม่ได้ตื่น ถ้าฉันตื่นขึ้นมาได้ฉันคงทำไปนานแล้ว ทำไมคุณถึงรุนแรงนักล่ะผู้หญิงคนนี้ บอกมาสิว่าคุณมีอะไรจะพูด เมื่อคืนนี้ คุณนอนพื้นจนหนาว แล้วคลานขึ้นมาเอง อย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ฉันหิวแล้ว ฉันจะลงไปหาอะไรกินข้างล่าง ผู้ช่วยเจียง มาแต่เช้าเชียว ฉันมาช่วยประธานหัวทำกายภาพบำบัด คุณนี่ช่าง ทุ่มเท ให้เจ้านายของคุณจริง The film was ประธานหัว translated and narrated ฉัน by รู้สึกว่าคุณนาย Media. น้อย ดูเหมือนจะรู้เรื่องอะไรบางอย่างแล้ว วิธีที่เธอมองฉันมันแปลก ฉันก็คิดอย่างนั้น ช่างเถอะ ไว้ฉันค่อยหาโอกาสใหม่ ๆ ในที่สุดฉันก็จับได้คาหนังคาเขา เจียงเปย คุณถึงกับมีความคิดแบบนี้ กับหัวถิงเฉิน ๆ คิดอะไรอยู่หรือเรื่องนี้ คุณนี่มีแผนการจริง ๆ ด้วย ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคุณถึงคอยฉวยโอกาสตอนที่ฉันไม่อยู่ แอบเข้ามา คุณทำอะไรเขากันแน่ ผู้หญิงคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่นะ คุณนายน้อย มันเป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ค่ะ ประธานหัว คุณพูดอะไรบ้างสิ คุณยังจะมาแตะต้องตัวเขาอีก ฉันไม่ได้ หรือว่า สามีฉันเป็นเกย์ ฉันไม่ได้คิด ประธานหัว คุณยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ฉันกลายเป็นภรรยาของเกย์ไปซะแล้ว คุณนายน้อย มันเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียวของฉันที่มีต่อประธานหัวเองค่ะ ไม่เกี่ยวกับประธานหัวเลย เจียงเปยคุณนี่ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฉันจะมาให้น้อยลงนะครับ ฉันเสียสละให้กับงานนี้มามากเกินไปแล้ว ทำไมถึงรู้สึกว่า ในทางใดทางหนึ่ง ฉันได้ทำร้ายใครบางคนไปนะ คงเป็น2 คนนั้น ชูสวิโย ต่อไปนี้คุณควรอ่านนิยายให้น้อยลงหน่อยนะ ศิลปะมาจากชีวิตจริง ถ้าฉันไม่ศึกษาและสังเกตให้ดี ฉันจะสามารถระบุ ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และปกป้องคุณได้ทันเวลาหรือค่ะสามีที่รัก วางใจเถอะ จนกว่าคุณจะหายดี ฉันจะคอยดูแลคุณเอง งั้นฉันคงต้องขอบคุณคุณสินะ ไม่เป็นไร คุณหนู ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่คุณดำรงตำแหน่งรักษาการประธาน ผลประกอบการของบริษัทกลับดีขึ้นแทนที่จะแย่ลง และคุณยังคว้าโครงการพลังงานใหม่มาได้อีก คนรุ่นหลังนี่น่ากลัวจริง ฉันเห็นมาตั้งแต่แรกแล้ว คุณนายน้อยเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำจริง ๆ ตาแก่ คุณไม่ใช่หรือที่คัดค้านเธออย่างหนักที่สุด เพิ่งจะมาพูดเอาป่านนี้ ๆ แต่คุณนายน้อยค่ะ ฉันสงสัยเรื่องหนึ่งมานานแล้วทำไมคุณถึงเอาแฟมนายกลับบ้านมาทุกวัน และคอยตรวจดูตอนกลางคืนล่ะคะ นั่นเป็นเพราะห้องที่บ้าน มีบรรยากาศที่ดีสำหรับการทำงานเป็นพิเศษ และทันทีที่ฉันเข้าไป ความคิดของฉันก็จะแจ่มใสอย่างเหลือเชื่อ ฉันได้ยินมาว่าถิงเฉินก็เคยทำแบบนี้เหมือนกัน ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ความทุ่มเทในการทำงานทั้งของคุณนายน้อยและประธานหัวเหมือนกันจริง ไม่เชิงหรอกค่ะ ความสำเร็จใดๆที่ฉันมีในวันนี้ ส่วนใหญ่ต้องขอบคุณ การดูแลเอาใจใส่จากผู้ถือหุ้นทุกคน เมื่อไม่กี่วันก่อน ถ้าไม่ใช่เพราะการลงทุนของคุณในกลุ่มบริษัทชู ฉันก็คงไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน ๆ การลงทุน การลงทุนนั้นหรือ ใช่ ฉันได้มอบหมายให้เจียงเปยเป็นคนจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ คุณไม่รู้เหรอ พวกเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย คุณนายน้อยเข้าใจผิดไปหรือเปล่า มันไม่ได้ผ่านบัญชีของบริษัท เจียงเปยไป หาเงิน20 ล้านมาจากไหน นอกจากเขา
จะมีใครให้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้กับฉันได้อีก สามีแค่ฉันจะไปที่บ้านตระกูลฉูก่อนนะ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่บ้าน เรื่องนี้ มีแค่คุณประธานหัวเท่านั้นที่รู้มิน่าล่ะคุณถึงคอยฉวยโอกาสตอนที่ฉันไม่อยู่ แอบเข้ามาหัวถิงเฉิน เขาตื่นแล้ว ชูสวิโยคุณกลับมาแล้ว ยังจะแกล้งหลับอยู่อีกเหรอ สามีเขาวันนี้ฉันไปช้อปปิ้งมา และเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ไว้ให้คุณด้วย เซอร์ไพรส์อะไรหรือ แน่นอน มันคือชุดเดรสตัวเล็กที่คุณชอบที่สุดไง คุณนอนอยู่ที่นี่ทุกวัน ใส่แค่ชุดนอนจืดชืดพวกนี้ น่าเบื่อแย่เลยใช่ไหมคะ ให้ฉันช่วยคุณเปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่ ฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าผู้หญิง ชูสวิโย คุณเป็นอะไรไป ก็ความรู้สึกที่โดนคุณหลอกมันด้วยวันนี้คะ The Maya. film was translated Maya. and narrated by M Media. สามี ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ คุณใส่ชุดนี้แล้วดูสมบูรณ์แบบที่สุดเลย มันเข้ากับคุณมากจริงๆ ฉันเตรียมอีกอย่างไว้ให้คุณด้วยนะ น่ารักไหมคะ คุณต้องชอบมันแน่ๆเลยใช่ไหม ถ้าคุณใส่ชุดนี้ เราสองคน ก็จะเป็นพี่น้องแสงตะวันกันแล้ว พวกเราพี่น้อง สามีคะคุณไม่คิดว่าเราควร บันทึกช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ด้วยการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหน่อยเหรอคะ ไม่ต้องอายไปหรอก ยังไงคุณก็เป็นแค่ผักไม่ใช่เหรอ จริงไหม เธอจับได้แน่นอนแล้ว แต่เธอกำลังโกรธจัดฉัน ควรทำอย่างไรดี ก็ได้ ยังจะแกล้งทำเป็นต่ออีกเหรอ คุณบีบให้ฉันต้องใช้ไม้แข็งใช่ไหม ชุดนี้ก็ดูไม่ดีชุดนั้นก็ใส่ไม่ได้ ชุดนี้ ไม่สิ ฉันนึกออกแล้ว ให้ฉันหา ชุดสวยๆให้คุณสักชุดนะ ฉันจำได้ว่าทิ้งไว้ข้างบนนี้ ฉันเอาไปไว้ไหนนะว่าทิ้งฉันคนน่ารังเกียจ คอยดูเถอะฉันจะจัดการคุณ คุณตื่นแล้วจริงๆด้วย ถ้าฉันลงไปนอนที่เดิมตอนนี้ จะยังทันไหมนะ คุณคิดยังไงล่ะ ฉันผ่านอะไรมามากมาย ไปพร้อมกับคุณ แล้วคุณยังไม่ไว้ใจฉันอีกเหรอ ฉันไม่ได้ไม่เชื่อใจคุณ เพียงแต่คนที่ทำร้ายฉัน ยังหาตัวไม่พบ ฉันกลัวว่าถ้าบอกคุณเร็วเกินไป คุณจะเป็นอันตราย เขากำลังเป็นห่วงฉันอยู่หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เขาตื่นแล้ว ฉันคง หมดประโยชน์สำหรับเขาแล้วสินะ ส่วนเรื่องบริษัท ฉันอาจยังต้องรบกวนคุณ ให้ช่วยแสดงละครต่อไปอีกสักหน่อย ไม่มีปัญหา ฉันจะเก็บความลับของคุณไว้เป็นอย่างดี โชคดีที่ฉันยังมีประโยชน์กับเขาอยู่ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ฉันจำได้ว่า ตอนที่ฉันอยู่ในอาการโคม่า คุณทำเพื่อฉันไว้มากมาย ฉันต้องขอบคุณคุณจริง ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน แค่เรื่องเล็กน้อยไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึงหรอก ลบมือถือเดี๋ยวนี้ ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีหม้อตั้งอยู่บนเตา ฉันต้องไปดูก่อนที่มันจะไหม้ ฉันพบว่าคุณ จริงจังมาก ชูสวิโยมาทานนี่สิหัวถิงเฉินคุณฟื้นแล้ว ท่านแม่ ลูกชายสุดที่รักของแม่ฟื้นแล้ว รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ๆ แม่คะฉันไม่เป็นไร
วิเศษไปเลยชูสวิโยการที่หัวถิงเฉินฟื้นขึ้นมาได้ เป็นเพราะเธอทั้งนั้น เธอคือตัวนำโชคของครอบครัวเราจริง ไม่เลยค่ะท่านแม่ ฉันไม่ได้ทำอะไรมาก แค่ช่วยเขาเช็ดหน้าหวีผมเปลี่ยนเสื้อผ้า และนวดกล้ามเนื้อให้ทุกวัน งานหนักๆพวกนี้ ให้ฉันเป็นคนดูแลเองค่ะ ๆ ป้าหวัง มานี่สิ นี่คือเรือสำราญหรูทั้งหมด และวิลล่าตากอากาศ ส่วนที่เหลือก็คือทองคำทั้งหมด เมื่อเธอเซ็นโฉนดที่ดินเหล่า The นี้ film was ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของเธอ translated and ไม่ narrated by M ท่านแม่ Media. ของพวกนี้ล้ำค่าเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้จริง ต่อให้มันจะมีค่ามหาศาลเพียงใด ก็ไม่อาจเทียบกับเธอได้ ถิงเฉินถึงได้แต่งงานกับเธอ ถือเป็นบุญของพวกเราจริง ๆ แต่ตอนที่ตระกูลหัวแต่งงานกับฉัน ก็เพื่อให้ช่วยเขาตื่นขึ้นมา ตอนนี้เขาตื่นแล้ว ฉันไม่ควรรับของพวกนี้ค่ะ รับไว้เถอะ ท่านแม่สามีคะ พวกคุณคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภของฉันจริง ๆ ทองแท่งของฉัน ฉู่สวีโย ถ้าเรื่องแย่ๆยังไม่เกิดขึ้น การกังวลไปก่อนล่วงหน้า ก็เหมือนกับได้เผชิญเรื่องแย่ๆนั้น2 รอบ รับไว้เถอะ แล้วดื่มด่ำกับความสุขนี้ไปก่อน ๆ คุณหนูอาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะ ไปกันเถอะ ประธานหัว คุณจัดการไหวไหม เห็นไหม ขั้นต่อไป ไม่ใช่แบบนั้น ถ้าฉันจากไปตอนนี้ ก็คงเป็น เขาที่ไล่ฉันออกใช่ไหม เธอจะไม่คิดว่าเพราะฉันหายดีแล้ว เลยไม่จำเป็นต้องดูแลฉันอีกแล้วหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นคฤหาสน์พวกนี้ และทองแท่งทั้งหมดนี้ จะโบกมือลาฉันไปหมดนะสิ และนั่นจะไม่หมายความว่า ฉันเสียโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับเธอไปแล้วหรอกหรือ เรื่องนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาด เรื่องนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาด สามี ประธานหัว ประธานหัว สามี เกิดอะไรขึ้น กล้ามเนื้อของฉันจู่ๆก็เหมือนจะไม่มีแรง ฉันต้องการให้คุณช่วย คุณยังทำกายภาพบำบัดไม่เสร็จเหรอ นั่นเป็นข่าวดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่สิ ที่ฉันหมายถึงคือ ฉันจะดูแลคุณเป็นอย่างดี จนกว่าคุณจะหายดีค่ะ พวกคุณทุกคนเห็นแล้ว เขายังอ่อนแอเกินกว่าจะดูแลตัวเอง ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสียสละสักหน่อย และดูแลเขาเป็นพิเศษค่ะ ไปกันเถอะ ฉันจะช่วยคุณไปที่ห้องอาหารเอง มาแล้ว ทานเถอะ ประธานหัว ฉันจะช่วยคุณเอง สามี คุณแค่อยากทานอะไรก็บอกฉันมา เดี๋ยวฉันจะป้อนให้คุณเอง นี่ค่ะ ประธานหัวที่เคยเด็ดขาดคุณนั้นภายใต้การหล่อหลอมของความรัก ในที่สุดเขากลายเป็นคนไร้จุดยืนไปเสียแล้ว The film was เขาแสดง translated ละครจริง and narrated by M Media. เห็นพวกเธอหวานชื่นกันแบบนี้ ยาก็สบายใจแล้ว ถิงเฉิน ลูกเพิ่งฟื้น ต้องเน้นพักฟื้นร่างกาย และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสวีโย แม่จะได้อุ้มหลานเลยวันนี้ คุณนายหน่อย เส้นใต้1 เดือนใกล้เข้ามาแล้ว การประชุมผู้ถือหุ้นมีขึ้นในเวลา 9 โมงในวันนี้ เราควรออกเดินทางได้แล้ว ตกลง คุณแม่คะฉันขอไปบริษัทก่อนนะคะ รอสักครู่ ฉันเกรงว่าคุณลุงคงไม่ยอมปล่อย หุ้นเหล่านั้นไปง่ายๆ คุณต้องระวังตัวให้ดี หากมีปัญหาอะไรให้แจ้งฉันทราบทันที ไม่ต้องกังวลค่ะฉันจะไม่ยอมให้เขาทำสำเร็จแน่ คนที่คุณบอกว่าจะมาช่วยกำลังมาที่นี่หรือ ใช่ คุณคิดว่าเป็นเรื่องอะไรล่ะ ตกลง ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นแล้ว เข้าไปข้างในกันเถอะ ไปกันเถอะ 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 ฉันเตรียมหลักฐานมาแล้ว ฉันเตรียมเอกสารมาแล้ว และฉันก็พาสามีมาด้วย ผ
ในที่สุดฉันก็สามารถเรียกร้องมรดกของแม่ฉันได้แล้วใช่ไหม ได้แน่นอนอยู่แล้วฉันเตรียมไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว สามี มานี่สิ กำลังมา ฉันได้มรดกมาแล้ว คุณถืออะไรอยู่นะ ฉันยังไม่ได้ ใบหย่าที่นี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่เศษกระดาษ จริงเหรอ ในเมื่อเราได้ทุกอย่างมาแล้ว เราก็ควรรีบออกไปกันเถอะ คุณพูดถูกเราต้องไปกันแล้ว ทนายคนนั้นจ้องมองฉันเมื่อกี้ แล้วมันทำให้ฉันขนลุกไปหมด ฉันกลัวเหลือเกินว่าเขาจะรู้ ว่าของเราเป็นเพียงการแต่งงานตามสัญญา ไปกันเถอะไปกันเถอะ ชูสวิโย ที่ดินในเขตชานเมืองฝั่งตะวันออกราคาขึ้นแล้ว แถมฉันยังได้มรดกมาอยู่ในมืออีก ตอนนี้ฉันกลายเป็นเศรษฐีนีตัวน้อยแล้ว ฉันไม่ต้องพึ่งพาใครอีกต่อไปแล้ว ฉันดูแลตัวเองได้แล้ว แค่นี้เอง บรรลุเป้าหมายแล้ว เธอไปแล้ว คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ในเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว คุณวางแผนจะทำอะไรต่อ ใช่ เป้าหมายสำเร็จแล้ว ฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องยึดติดกับเขาอีกต่อไป ฉันจะหาสถานที่และย้ายออกไปให้เร็วที่สุด ดีมาก ฉันอยากไปดูที่ดินชานเมืองฝั่งตะวันออกก่อน ฉันไปก่อนนะ งั้นฉันจะกลับไปที่บริษัท The film was translated and narrated by M Media. ชูสวิโย ถึงแม้ว่า แม่ของฉันจะบังคับให้เธอแต่งงานกับฉัน เพื่อเสริมดวงชะตา และเราจะเป็นเพียงสามีภรรยากันในนาม แต่ในใจของฉัน เธอคือคนที่ฉันเลือกแล้ว ให้เป็นคุณนายหัว คุณหมายความว่ายังไง ฉันพูดจริงนะ ฉันชอบเธอ ประธานหัวทุกคน พวกคุณคิดว่า ฉันจะรอดไปได้ไหม หวังว่าคุณจะมีเหตุผลที่ดีนะ ประธานหัวฉันยูโรสำคัญจริงๆ เอกสารกับอมูลสำดับหนึ่งในโครงการของบริษัทถูกเปิดเผยออกไปแล้ว หมายถึงโครงการซิงไห่เหรอ ใช่ โครงการนั้น อยู่ในการดูแลของคุณลุงของคุณมาตลอด เรื่องข้อมูลรั่วไหล อาจเป็นฝีมือเขาหรือเปล่านะ ยังเร็วเกินไปที่จะบอก แต่ไฟล์เหล่านั้นถูกคัดลอกจากระยะไกล ออกมาจากโฟลเดอร์ที่เขารหัสไว้ ภายใต้ความรับผิดชอบของเขา วิธีการนั้นมีความเป็นมืออาชีพมาก ดูเหมือนว่าจะมีคนในคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ ฉันกำลังจะไปที่บริษัท รอฉันอยู่ที่นั่นคืนนี้ แต่ว่า พอลองมาคิดดู เจียงเปยทำไมคุณถึงพูดเรื่องพวกนี้ในเวลาแบบนี้ล่ะ ฉันยังยืนอยู่แถวนี้ ได้โปรดคำนึงถึง ความรู้สึกของฉันบ้างได้ไหม ไม่มีใครสนใจหรอก โปรเจกต์นี้ผูกติดอยู่กับแผนยุทธศาสตร์ 3 ปีของบริษัท เราต้องคว้ามันมาให้ได้ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม นับจากนี้ไป ฉันต้องการให้ทุกแผนกระดมกำลังกัน เพื่อรื้อทำข้อเสนอใหม่ทั้งหมด ภายใน 3 วัน เราจะยื่นประมูลรอบสุดท้าย ประธานหัวพูดน่ะมันง่ายเท่าที่ฉันทราบเอกสารการประมูลของเรา มันถูกเปิดเผยออกไปแล้วข้อมูลละกลยุทธ์การตั้งราคาผู้แข่งของเราได้มันไปหมดแล้ว คุณมีแผนจะคว้าสัญญานี้มาได้อย่างไร คุณไม่ได้กำลังโกหกพวกเราอยู่ใช่ไหม นั่นสิ มันถูกเปิดเผยออกไปแล้ว พวกเราจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จได้อย่างไร คุณแค่กำลังพยายามหลอกพวกเราอยู่ใช่ไหม ประธานจาง
ผมเข้าใจความกังวลของคุณครับ การที่เอกสารประมูลรั่วไหล เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดไว้จริงๆ แต่ทางบริษัทได้เริ่มใช้มาตรการฉุกเฉินแล้ว ฝ่ายเทคนิคกำลังติดตามแหล่งที่มาของการรั่วไหลอยู่ The ฝ่าย film กฎหมาย was ก็เข้ามาดำเนินการแล้ว translated เช่นกัน and เราจะทำทุก narrated วิธี by ทาง M เพื่อแก้ไข Media เรื่องนี้ให้เร็วที่สุด จะแก้ไขอย่างไร ประธานหัว การแข่งขันทางธุรกิจไม่ใช่เกม ภายในมือของเราทุกเปิดเผยให้พวกเขารู้หมดแล้ว เราไม่มีอำนาจต่อรองใดๆหรืออยู่อีกต่อไปแล้ว เราจะเดินหน้าประมูลต่อไปได้อย่างไร คุณคิดจะหาทางแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไรกัน มันเกินอยู่ยาวแล้ว จริงจังว่าไม่มีทางออกสำหรับเรื่องนี้เลย แต่ดื่มโครงการนี้รองประธานหัวเป็นผู้ดูแลด้วยตัวเอง เขาเป็นคนกำกับดูแลทั้งหมด เอกสารเหล่านั้นก็ถูกส่งต่อในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่ง ในเมื่อประธานหัวไม่สามารถรับมือกับงานนี้ได้ชัดเจนทำไมไม่เรียกตัวรองประธานหัวกลับมาล่ะ ให้เขากลับมาคุมโครงการนี้อีกครั้งเถอะนั่นสิ มีรองประธานหัวกลับมาจะดีกว่า จริงด้วยทำไมไม่พาตัวรองประธานหัวกลับมาสิทีละ รองประธานหัวกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้น เขายังกลับมาไม่ได้ในตอนนี้ โปรเจกต์นี้ ใครบอกว่าฉันกลับมาไม่ได้ คุณอาเพิ่งจะหายดี แต่ก็รีบร้อนกลับมาที่บริษัทเสียแล้ว ความรับผิดชอบนี้ น่าชื่นชมจริง ถ้าฉันไม่กลับมา ฉันเกรงว่าเรือลำใหญ่ของคุณบริษัทหัวคงจะจมลงสู่ก้นทะเลไปแล้ว ทิ้งฉัน เกี่ยวกับเอกสารประมูลพวกนี้ ฉันได้ยินทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่ว่าอยากจะทำให้เธอหรอกนะ แต่เธอเป็นทีมประธานของบริษัทหัวความระแวดระวังของเธอมันขาดตัวบกพร่องจริงๆ แม้แต่สิ่งสำคัญขนาดนี้ เธอยังปกป้องเอาไว้ไม่ได้เลย ๆ คุณอามีแหล่งข่าวที่รอบรู้ดีจริง ๆ นะครับ แม้จะไม่ได้อยู่ที่บริษัท แต่คุณอาก็ดูจะรู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ ทิ้งฉัน เธอป่วยติดเตียงอยู่เป็นเวลานาน และเพิ่งจะฟื้นขึ้นมา ก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะไม่สามารถรับมือกับงานนี้ได้ ในความคิดของฉัน เธอควรพักผ่อนให้เพียงพอจะดีกว่า เธอควรสละตำแหน่งประธานไปก่อน ใช่แล้ว ฉันเสนอว่า The Hai film thác was nào bật thẳng vua chặt thúc na translated chi. and narrated by M Media. และให้เราประธานหัวเข้ามาควบคุมบริษัทอย่างเต็มตัว หลังจากเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้ ประธานหัว เธอได้ทางคำอธิบายกับพวกเราทุกคน ต้องอธิบายมานะ ฉันเห็นด้วย ดูเหมือนว่าคุณอาจจะจ้องตำแหน่งประธานกลุ่มบริษัทหัวของผม ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า เพื่อจะครองตำแหน่งนี้ คุณอาถึงกับยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งก้าวข้ามเส้นแบ่งทางกฎหมาย ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไรยังไงก็ตามหลานดาของอาแนะนำว่า ให้ทำตัวดีๆ แล้วลงจากตำแหน่งเสีย มันจะเป็นการจากไปอย่างสมเกียรติของเธอเอง ฉันได้เตรียมสถานฟื้นฟูในต่างประเทศไว้ให้แล้ว มันเป็นโซนฟื้นฟูระดับชั้นนำเงื่อนไขต่างๆนั้นยอดเยี่ยมมาก เธอควรทิ้งบริษัทไปอย่างเงียบๆ แล้วไปรักษาตัวที่นั่นให้ดีเถอะ ผมคิดว่าคนที่ควรจะไปคือคุณอามากกว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณอา คุณอาคิดจริง ๆ หรือว่าทุกอย่างที่ทำไป มันไร้ร่องรอย คุณหมายความว่าอย่างไร ลองดูนี่แล้วคุณอาจจะรู้ นี่คือ คุณอาเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมว่ามีบางอย่างผิดปกติ เอกสารประมูลเวอร์ชันที่รั่วไหลไปนั่น มีข้อผิดพลาดของข้อมูลที่สำคัญอยู่ ต่อให้มันรั่วไหลไปก็ไม่มีความหมายอะไร ฉบับที่อยู่ในมือคุณอา คือฉบับปรับปรุงสุดท้ายของจริง เมื่อเช้านี้ ผมเข้ารหัสด้วยตัวเอง และส่งให้คณะกรรมการประมูลเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ดี แต่ผมยังสงสัยอยู่ โปรเจกต์นี้อยู่ในความดูแลของคุณอามาตลอด คุณอาเป็นคนรับผิดชอบมัน คุณอาเป็นคนเข้ารหัสเอกสารเหล่านั้นด้วยตัวเอง แล้วมันรั่วไหลออกไปได้อย่างไร หรือว่าเป็นเพราะ คุณอาไม่พอใจที่ถูกสั่งพักงาน เลยวางแผนเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมาเอง ฉันไม่ใช่คนเดียว
ที่เข้าถึงเอกสารเหล่านั้นได้อะไรทำให้คุณมีสิทธิ์มาบอกว่าฉันเป็นคนปล่อยเอกสารบางทีอาจจะเป็นเขาก็ได้ฉันรองประธานหัวคุณนั่นแหละที่เป็นคนบอกให้ฉันใช้คุณใดเพื่อขโมยเอกสารประมูลออกมาคุณบอกว่าหลังจากทำสำเร็จเมื่อคุณได้เป็นประธานกรรมการคุณจะแบ่งหุ้นให้ฉันเพิ่มอีก 2%ทำไมตอนนี้เรื่องมันติดขัดคุณจะผลักฉันออกไปเป็นแค่รับปากนั้นหรือคุณเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงกันในเมื่อคุณไม่ยอมรับฉันก็จะไม่ยอมรับเหมือนกันท่านผู้ถือหุ้นโปรดฟังบันทึกเสียงนี้ครับดังคุณเก่าเอกสารประมูล The ต้องเตรียม film ให้เสร็ was จตรงนี้ translated เพื่อส่งมอบ and ไป narrated by M พอเสร็จแล้ว Media. ฉันจะได้เป็นประธานกลุ่มบริษัทหัวและคุณจะได้หุ้นเพิ่มอีก 2%หุ้น 2% ก็มาพอที่จะทำให้คุณยอมปล่อยเอกสารพวกนั้นออกมาทิ้งฉันฟังอธิบายก่อน คุณอายังมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม ทิ้งฉันยังเป็นอาของเธอนะเจเนอเรลก็เป็นครอบครัวเดียวกันเธอจะใจดำขนาดนี้เลยหรือ คุณอายังกล้าพูดกับผมอีกหรือว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ตอนที่คุณอาส่งคนไป ยุ่งกับรถของผม จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ตอนที่ผมนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล นานถึง3 เดือนเต็ม ตอนนั้นคุณอาคิดว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า อุบัติเหตุรถชนอะไรฉันไม่รู้อุบัติเหตุครั้งนั้นก็แค่อุบัติเหตุตำรวจปิดคดีไปนานแล้วคุณพยายามจะขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาตอนนี้งั้นหรือ ผมรู้ว่าคุณอาคงไม่ยอมรับ แต่ถ้าผมมีหลักฐานล่ะ เป็นไปไม่ได้ฉันมีหลักฐานทั้งหมดชัดเจน เป็นอะไรไปครับ คุณอาทำลายมันไปแล้วใช่ไหม ถ้าไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ คุณอาก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรก นี่เป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์ ของรถอีกคัน ที่อยู่ในโรงจอดรถตอนนั้น ผมหาตัวคนที่อยู่ในรูปเจอแล้ว เขาให้การสารภาพทุกอย่างแล้ว เขาถูกตำรวจควบคุมตัวไปแล้ว จบสิ้นแล้วทุกอย่างจบสิ้นแล้วหัวเจนโซคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีพยายามฆ่าและการข้อมูลบริษัทเชิญไปกับเราเพื่อช่วยในการสืบสวนด้วยครับสามี มันจบแล้วเหรอ ผมชนะแล้ว คุณโอเคไหม แต่ผมหวังว่า เรื่องราวจะไม่ต้องลงเอยแบบนี้ ตอนผมยังเด็ก เขาเคยพาผมไปตกปลา และสอนผมเล่นหมากรุก แต่ตอนนี้ สิ่งที่เขา The film was translated องค์เห็นมีเพียงอำนาจ and เท่านั้นสวิโย narrated by M Media. ฉันรู้ คุณคงเสียใจมากในตอนนี้ แต่อย่ากังวลไปเลย ต่อจากนี้ไป คุณจะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอบคุณนัก หรือคุณ แค่คำขอบคุณด้วยปากเปล่านะเหรอ หมายความว่า หามีวิธีอื่นที่คุณอยากจะขอบคุณฉันอีก คุณนี่น่ารำคาญจริงๆ ฉันกำลังพยายามคุยเรื่องจริงจังกับคุณอยู่นะ ฉันกำลังคิดว่า ในเมื่อฉันทวงคืนกลุ่มบริษัทชูมาได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง คนนี้หรอ คนนี้ดูเหมือนอันอวีเซ็นสัญญาเขาเลย ถ้าคุณดูคนนี้ให้ดีๆ เขาดูเหมือนหนิวๆหน่อยๆนะ เซ็นสัญญาเขาด้วย เซ็นให้หมดทุกคนเลย นี่คือสิ่งที่คุณพูดถึงใช่ไหม เปิดบริษัทบันเทิงนะ หลักฐานของกลุ่มบริษัทชู เกือบจะพังเพราะตาแก่นั่น การจะสร้างกระแสในยุคนี้ คุณต้องตามเทรนด์ให้ทัน ตามในนิยายช่วงนี้แหละที่ รายการประกวดไอดอลกำลังเริ่มเป็นที่นิยม ผลักดันไอดอลหน้าใหม่หลายคนให้โด่งดัง นั่นเป็นโอกาสทางธุรกิจที่แน่นอนที่สุด
คนนี้เซ็นคนนี้ด้วย คนนี้หน้าตาดี ธรรมดา ดูหน้าเขาตอนนี้สิ เหมือนเพิ่งโดนกระทะฟาดหน้ามาเลย คุณเรียกว่า ธรรมดา เหรอ เขาเป็นเด็กฝึกมา 2 ปีครึ่งแล้ว เขาร้องเพลงและเต้นได้สมบูรณ์แบบ แถมยังมีแฟนคลับเยอะมาก ที่สำคัญกว่านั้น นิสัยใจคอเขานอกร่องดีมาก และไม่มีข่าวเช้าเลยสักนิด ใบหน้านี้ของเขา คือเรื่องอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุดของเขาเลย คุณรู้จักเขาดีขนาดนี้เชียวหรือ พวกคุณสนิทกันหรือ เราไม่ได้สนิทกันเลย แต่ฉันจะพูดตรงๆไม่ได้หรอกว่า ฉันรู้เรื่องนี้มาจากในนิยายจริงไหม ไม่สนิทกันเลย เราไม่คุ้นเคยกันเหมือนกับ คนแปลกหน้าโดยสมบูรณ์ นี่ ใครจะหล่อได้เท่าสามีของฉันกัน ดูสันจมูกโด่งนี่สิ ริมฝีปากสีระเรื่อนี่ นี่ไม่ใช่ใบหน้าที่ศัลยกรรมมา The จนสม film บูรณ์ was แบบหรอกเหรอ translated จริงไหมล่ะ and narrated by M Media. ทำไมล่ะเขาคุณเจ็บเหรอ อะไรนะ คุณเบื่อของในหม้อเลยคิดจะไปมองหาของในชามหรือไง ถึงแม้ดอกไม้ป่าข้างนอกจะหอมหวาน ก็เทียบไม่ได้กับต้นไม้เขียวๆที่บ้านหรอก สามีที่รักของฉัน ดูซิกแพคพวกนี้สิ ชัดเจนมาก ขนาดไมเคิลแองเจโลยังต้องยอมให้เป็นแบบ ดูผิวสัมผัสนี้สิ ความแน่นปึกนี่ ฉันต้องนับดูหน่อยแล้วว่ามีกี่มัด คุณกำลังนับอยู่เหรอ ไม่ต้องเขินหรอก นับไปเถอะมันจะเป็นไรไป ฉันจองร้านโปรดของคุณไว้แล้วสำหรับเย็นนี้ สามี วันนี้ฉันไม่มีเวลาอยู่เป็นเพื่อนคุณหรอกนะ ฉันต้องไปจัดการธุระที่บริษัท ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ คุณทำงานเสร็จหรือยังคะ พรุ่งนี้เย็นเราจะออกไปทานมื้อค่ำกันไหม ฉันคิดถึงคุณ ทำไมคุณถึงเมินข้อความของฉัน สายเรียกเข้าจากวิชาชีพ สวัสดีครับ แกรู้ไหมว่าสายที่โทรหาแม่น่ะทุกวินาทีมีมูลค่าหลายร้อยล้าน ถ้าข้อความของคุณทำให้ฉันพลาดสายของเธอ ฉันจะทำให้บริษัทของคุณล้มละลายทั้งหมด นี่มันตัวอะไรกันที่แสดงพฤติกรรมไร้เหตุผลขนาดนี้ ถอยออกไปจากลูกชายฉันเดี๋ยวนี้ ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันสบายดี ลูกเรียกสภาพแบบนี้ว่าปกติเหรอ ลูกทำตัวผิดปกติไปมาก นอนติดเตียงมาหลายเดือน สมองของลูกฝ่อไปแล้วหรือไง หัวหินประธานหัวมิลจากช่วงนี้นายยินดูมากเลยไม่มีเวลาไปอยู่เป็นเพื่อนเขา นั้น แม่นึกว่า พอเขาฟื้นขึ้นมา อาการทางสมองของเขาจะหายไปเสียอีก แต่คุณควรระวังตัวให้ดี ชูสวีโยลายล้อมไปด้วย บรรดาชายหนุ่ม รูปหล่อหุ่นแซบเหล่านั้น บอกแม่สิ คุณนอนติดเตียงมานานขนาดนี้ แล้วคุณจะเอาอะไรไปสู้กับพวกเขาได้ เป็นแบบนั้นจริงหรือ คุณแน่ใจนะว่าที่นี่ นี่คือสิ่งที่นายยิงโพสต์ลงโซเชียลมีเดียไม่ผิดแน่นายหญิงไม่ได้ตอบข้อความเพราะเธอมีคนอยู่เป็น20 day โจลืมเรื่องทางบ้านเธอหมดแล้ว ประธานหัว คุณต้องการให้ผมจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายแทนนายเองไหมครับ จะเคลียร์บินหรือ ฉันอยากจะเคลียร์เขาเดี๋ยวนี้แหละ
The film was translated and narrated by M. ผู้ชายที่เห็นนี่น่ากลัวจริง คุณนายหัวดูท่าทางกำลังคุยกันสนุกเลยนะ ๆ พี่สาว นี่ใครหรือทะ เขาคือ น้องเขยของคุณ ประธานกลุ่มบริษัทหัวถิงเฉิน ที่แท้คุณก็คือประธานหัวฉันได้ยินชื่อเสียงคุณมาเยอะเลยฉันชื่อบีบีค่ะ เขากำลังยั่วยุฉัน ขอโทษด้วย นี่คือสามีของฉันเอง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาตามมาที่นี่ได้ยังไง คุณกลัวมากสินะว่าฉันจะรู้เข้า หยุดนะ นี่คือเด็กฝึกที่อนาคตไกลที่สุดในบริษัทของเรา ฉันกำลังวางแผนจะส่งเขาไปแข่งรายการเฟ้นหาดาว แล้วเราก็บังเอิญมาทานข้าว เพื่อส่งเขาพอดี ทำไมไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ ฉันจะได้ไปด้วย ฉันยังไม่มีโอกาสได้ ขอบคุณพี่สาวสำหรับโอกาสนี้นะคะฉันจะทุ่มเทให้เต็มที่เลยค่ะพี่ชูสุโยสามีพี่นี่ช่างรักใครดูแลดีจังเลยนะคะ เขากำลังประชดประชันฉันอยู่ ขอบคุณ คุณก็หาคนที่รักคุณได้เหมือนกัน มีหน้าละนายหญิงถึงเคยสงสัยฉันว่ามีจุดประสงค์แฝงกับประธานหัวประธานหัวของเรามีเสน่ห์เหลือเกินจนเอาชนะใจทุกคนได้ไม่ว่าเพศไหน คุณแน่ใจนะว่าจะส่งเขาไปรายการประกวดความสามารถ สายตาเขาดูเหมือนมีอะไรผิดปกติ เดี๋ยวสิบทมันผิดไปหมดแล้ว มีคนอื่นมาจ้องจะงาบสามีฉันอีกแล้วเหรอ เลิกหัวเราะได้แล้ว ถึงขนาดถึงเลยเหรอเนี่ย คุณ แล้วก็พวกคุณออกไปให้หมดเลย รีบใส่หัวไป ไปสิ ลูก มันดึกมากแล้ว ทำไมยังไม่นอนอีก ท่านแม่ไปนอนก่อนเถอะ ฉันยังมีบางอย่างที่ต้องปรึกษากับชูสวิโย จะคุยอะไรกัน สวิโยงานยุ่งทั้งวัน จนแทบไม่มีเวลาหายใจ แล้วลูกยังจะไปหาเรื่องเธออีก ผู้หญิง ควรให้ความสำคัญกับหน้าที่การงาน สวิโยทำงานหนักพออยู่แล้ว ข้างนอกนั้น ในฐานะสามี ลูกควรทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของบ้าน ฉันรู้ว่าเธอวุ่นวาย แต่ว่ารอบตัวเธอมีผู้ชายเยอะเกินไปแล้ว สวิโยเด็กคนนั้น แม่รู้จักเธอดี เธอไม่ใช่คนประเภทที่จะทำตัวเหลวไหลตราบใดที่ลูก ไม่ทำอะไรผิดพลาดจนทำให้เธอเสียใจ เธอไม่มีทางมองใครอื่นแน่นอน แต่ลูกควรเริ่มรู้สึกถึงวิกฤตได้แล้ว ลูกนอนติดเตียงมานานเกินไป ร่างกายของลูกไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แถมลูกก็ไม่ได้หนุ่มแน่นเหมือนผู้ชายคนอื่น ถ้าไม่รีบพยายามเสียตั้งแต่วันนี้ แล้วจะทำอย่างไรหากล้างตัวสวิโยไว้ไม่ได้จริง ท่านแม่ ท่านยังเป็นแม่แท้ๆของฉันอยู่หรือเปล่า ๆ ที่แม่พูดทั้งหมดนี้ ก็เพราะแม่เป็นห่วงลูก ลูกคือสามีของเธอ ลูกต้องต่างจากคนพวกนั้นข้างนอกนั้น ลูกต้องรู้จักวางตัวและทำตามหน้าที่ ผีหลอก หัวถิงเฉิน ดึกป่านนี้แล้วทำไมไม่นอน คุณมาทำอะไรที่นี่ เพิ่งจะรู้ตัวหรือไงว่าต้องกลับมา ดูสิว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว พรุ่งนี้ค่อยคุยกันเถอะ ฉันง่วงแล้ว ฉันจะไปนอนแล้ว คุณทำอะไรนะ หัวถิงเฉิน คุณนี่เหมือนก้างขวางคอ ขวางทางขึ้นเตียงฉันอยู่ได้ ชูสวิโย เบอร์ฉันเร็วขนาดนี้เลยหรือ ไม่ใช่แบบนั้น ช่วงนี้งานยุ่งมากจริง ๆ ฉันละเลยคุณไปจริง ๆ ด้วย เอาอย่างนี้ไหม พอช่วงยุ่งนี้ผ่านไปฉันจะใช้เวลาอยู่กับคุณให้เต็ม The ที่ film was แบบนี้โอเคไหม translated and Okay. narrated by M. ภรรยา Media. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ นอนได้แล้ว ภรรยา ใครสอนให้คุณพูดแบบนี้กัน มันเลี่ยนจนฉันตาสว่างหมดแล้ว ไหนๆก็รอมาจนดึกดื่นขนาดนี้ คุณคงหิวแล้วใช่ไหม เอาอย่างนี้ ฉันจะไปทำบะหมี่ให้คุณชามหนึ่ง ได้ไหม ดี
ฮัลโหล หลับหรือยัง หลับอยู่ประธานหัวโทรมาเวลานี้มีเรื่องงานของบริษัทหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากบอกให้รู้เฉยๆ ก็แค่ชูสวิโยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ฉันทานหน้า ฉันชีวิตฉันนี้มันไม่ใช่ชีวิตคุณแล้วใช่ไหมดีคัดสมบูรณ์แบบที่สุดฉันสังหรณ์ใจว่ารายการนี้จะต้องโด่งดังเป็นผู้แตกแน่ขอบคุณคุณโชไม่อย่างนั้นรายการของฉันคงไม่ราบรื่นขนาดนี้ ไม่เลย ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณความเก่งกาจของผู้อำนวยการเจียทุกคนทำงานหนักมาก คุณโชคืนนี้เรามีงานเลี้ยงฉลองคุณต้องมาร่วมงานให้ได้นะคะ คืนนี้ฉันไม่สะดวกจริงๆ ฉันต้องรีบกลับไปเฝ้าสามี เดี๋ยวเขาจะงงแงที่บ้านอีก เอาไว้วันหลังนะ วันหลัง ไว้คราวหน้าฉันจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวทุกคนอย่างเป็นทางการเอง ได้ค่ะ สามีคะฉันกลับมาแล้ว มีใครอยู่ไหม สามีคะคุณอยู่ไหน คิดถึงจังเลยภรรยา ฮัลโหล เจียงเปยหัวถิงเฉินอยู่กับเธอหรือเปล่า ฉันส่งข้อความไปหาเขา แต่เขาไม่ตอบเลย นายหญิงไม่ต้องห่วงนะคะฉันแค่กำลังทำงานล่วงเวลาที่ออฟฟิศกับประธานหัวอยู่ค่ะ ทำงานล่วงเวลา ค่ะ มีกันแค่2 คนเหรอ นายหญิง ไม่มีอะไรหรอก สามี คุณกลับมาแล้ว งานที่บริษัทเสร็จแล้วเหรอ ใช่ คุณก็เสร็จงานแล้วเหมือนกันหรือ วันนี้คุณกลับบ้านเร็วนะ รายการราบรื่นดีมากเลย ตอนนี้เราพักกันได้สักระยะแล้วนะ พรุ่งนี้คุณอยากไปเดทกับฉันไหม พรุ่งนี้เหรอ ฉันทำไม่ได้ เขาคงไม่ได้ผูกใจเจ็บ แล้วแกล้งเอาคืนฉัน เพียงเพราะฉันเมินเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนหรอกนะ ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า ฉันมีธุระที่บริษัท พรุ่งนี้ฉันต้องไปจัดการด้วยตัวเอง น้ำเสียงแบบนั้น ฟังดูเปรี้ยวจี๊ดเลย เขาตั้งใจจะเอาคืนฉันแน่ๆ ผู้ชายงี่เง่าเอ๋ย ช่างเถอะ ฉันเองที่ใจร้อนเกิน The ไป film was translated and ไม่ควรทำให้ narrated สามี by ต้อง M ลำบาก Media. เพราะเรื่องหน้าที่การงานของเขาเลย งั้นก็ไปสิทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวไปเลย ไม่เป็นไรหรอก ยังไงฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ไม่มีใครต้องการ ใครบอกว่าคุณไม่มีใคร ฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือไง แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกฉัน ว่าพรุ่งนี้คุณจะไปทำอะไร คุณเย็นชาใส่ฉันมาตลอด บอกความจริงฉันมา คุณไม่ได้รักฉันแล้วใช่ไหม ฉันไม่เคยรังเกียจคุณเลย แค่รู้สึกหึงหวงนิดหน่อย ฉันขอโทษ ฉันทำตัวงี่เง่าไปจริง ฉันรู้อยู่แล้วว่าสามีของฉันดีที่สุด คุณยังโกรธอยู่หรือเปล่า ๆ แค่นิดเดียวนะ แล้วตอนนี้ล่ะ ไม่ได้หึงนะ ไม่ได้หึง คุณหมายความว่าคุณไม่ได้หึง หรือว่าคุณจะไม่หึงอีกต่อไปแล้ว ฉันมีสิทธิ์ดูโดยไม่ต้องจ่ายเงินหรือเปล่านะ คนหนุ่มสาวสมัยนี้ แต่พวกเขาก็ทำงานหนักกันจริงๆ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป ร่างกายคงรับไม่ไหวแน่ ฉันคงต้องยื่นมือเข้าไปช่วย ชูสวิโยกลับมาแล้วเหรอ ท่านแม่ มานี่สิ ฉันเตรียมอาหารไว้เต็มโต๊ะเลย ท่านแม่ท่านใจดีเหลือเกิน นี่มันฟุ่มเฟือยเกินไปแล้ว นี่มันอะไรกัน หอยนางรม ปลิงทะเล ยาบำรุงกำลัง พวกนี้เตรียมไว้ให้ถิงเฉิน คุณกำลังกินพวกนี้อยู่เหรอ ฉันชอบทานพวกนี้จัง ท่านแม่ ฉันไม่ต้องการพวกเขา ลืมสิ่งที่ฉันบอกไปแล้วหรือไง ในฐานะผู้ชาย คุณต้องรู้จักแข่งขันเมื่อถึงเวลา และอย่าให้ใครหน้าไหนมาเหนือกว่าเด็ดขาด ถูกต้องแล้ว และเธอก็นอนพักมานานเกินไปแล้ว ถึงเวลาฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงเสียที ได้ ถ้าเสียใจภายหลังก็อย่ามาร้องให้กับฉันแล้วกัน คนอย่างหัวถิงเฉินคนนี้ ยังจะพูดจาอวดดีได้อีกนะ สวิโย ท
ท่านย่าเตรียมซุปบำรุงไว้ให้เธอด้วย ฉันเองก็มีเหมือนกัน สรรพคุณยอดเยี่ยมช่วยให้ผิวพรรณสดใส รสชาติอร่อยมาก ท่านแม่ขอฉันอีกสักชามได้ไหมคะ ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกร้อนขึ้นมาล่ะ เขาว่ากันว่าความงามจะเฉิดฉายที่สุดภายใต้แสงไฟ และยิ่งจ้องมองเขาก็ยิ่งดูเย้ายวนใจ หากฉันสามารถปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของเขา แล้วเห็นซิกแพคกับช่วงเอวสอบนั่นได้ก็คงดี แค่คิดก็ทำเอาหน้าฉันร้อนเผา ถ้าฉันจะลองรวบตัวเขาไว้ จะมีโอกาสสำเร็จสักกี่เปอร์เซ็นต์กันนะ ชูสวิโย ฉันว่าคุณเข้าใจฉันผิดไปหน่อยแล้ว อยากเห็นไหมว่าฉันทำอะไรได้บ้าง อะไร ความ The สามารถ film อะไร was translated and narrated by M Media. ชูสวิโย ฉันรักคุณ ฉันก็รักคุณเหมือนกัน สามี ฉันไม่เคยนึกฝันเลยว่าหลังจากที่เป็นเจ้าหญิงนิทรามานานขนาดนั้น คุณจะยังคงมีความสามารถขนาดนี้ คุณนี่มันจริงๆเลย กระบองเพชรที่ทรดอดทนเหลือเกิน คุณชอบไหม ฉันชอบมันมากกว่าสิ่งใด แต่สามีคะ คุณเริ่มรักฉัน ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน น่าจะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุณ ครั้งแรกเหรอ คุณหมายความว่าคุณรู้จักฉันมาก่อนหน้านี้เหรอ ถ้าอย่างนั้นคุณ ไม่ใช่หรอก สมัยเด็กฉันเคยอยู่ภายใต้การดูแลของประธานเหยาและฉันก็ได้เห็นชูสวิโยแวบหนึ่ง แต่ตอนนั้นฉันเพิ่งจะ8 ขวบ ยังเด็กเกินกว่าจะมีความรู้สึกเชิงชู้สาว ดังนั้น ครั้งแรกที่ฉันพูดถึง คือที่โรงพยาบาล ถ้าอย่างนั้นคุณก็รู้ว่าเป็นฉันมาตลอด วันที่คุณเมา แล้วคุณก็พูดทุกอย่างออกมาขณะนอนอยู่บนพื้น คุณกล้าดียังไงถึงเอาเรื่องนี้มาพูด จริงๆนะภรรยา ขอบคุณที่ปรากฏตัว ในชีวิตฉัน ที่คุยกับฉัน และทำให้ฉันรู้สึก เหมือนกลับมามีชีวิตจิตใจอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ ฉันเกรงว่าฉันคงไม่มีวันตื่นขึ้นมาได้ สามี การที่ฉันบุกเข้าไปในห้องของคุณวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ขอบคุณที่มอบความรักอันล้ำค่านี้ให้กับฉัน และมอบบ้านให้กับฉัน สามี ทำไมฉากนี้ ถึงดูคุ้นตาและมีความสุขอย่างประหลาด ลงมาเถอะ ท่านแม่ สวิโย มาทางนี้ มาดูความจริงใจของตระกูลหัว สวรรค์ วันนี้ฉันเพิ่งตื่นนอน The film was translated ใจฉันก็เต้น and รัวไม่หยุด narrated by M Media. แถมเปลือกตาซ้ายยังกระตุกไม่หยุดเลย ที่แท้ ก็เป็นพระเทพีแห่งโชคลาภผู้ใจดีของฉันกำลังสำแดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้งนี่เอง ท่านแม่ สวิโย ตอนที่เธอ แต่งงานกับผิงเฉิน เขายังหมดสติอยู่ เราเลยไม่ได้จัดงานแต่งงานอย่างสมเกียรติ ตอนนี้ ฉันจะจัดให้เธอเอง นี่คือ สินสอดทองมั่นจากตระกูลหัวเพื่อเธอ ลองดูสิ โอ้โห ท่านแม่ นี่ไม่ใช่สิ่งเดิมหรอกค่ะท่านแม่ นี่มันเหมือนนิทรรศการพิเศษในพิพิธภัณฑ์มากกว่า และนั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น มานี่สิ ดูนี่ นี่คือคอลเลกชันแสงแห่งการเวลา สร้อยคอไข่มุกสีม่วง มันถูกเก็บรักษาไว้ในวังสมัยราชวงศ์ชิง แม้แต่ซูสีไทเห่ายังเคย ชื่นชมสีเขียวมรกตของมันว่าเปรียบได้กับผืนน้ำในทะเลสาบ โอ้โห สีเขียวเม็ดนี้ ยิ่งใสกว่าถั่วเหลือง ที่ฉันปลูกไว้หลังบ้านเสียอีก นี่ต้องราคาหลายร้อยล้านเลยใช่ไหมคะ เงินทองไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมรดกตกทอด ชิ้นนี้ส่งต่อกันมา5 รุ่นแล้วในตระกูลหัว เก็บไว้ให้สะพ้ายที่ล้ำค่าที่สุดเท่านั้น และยังมีอีก มานี่ ต่างหูคู่นี้ ตอนฉันยังสาวนี่เป็นของโปรดของฉันเลย ตอนนี้มันเป็นของเธอแล้ว
สวรรค์ช่วย สีแดงเม็ดนี้ ยิ่งดูสดใสกว่าแสงอาทิตย์อัสดงในวันที่ฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้คะแนน666เสียอีก ท่านแม่ ท่านไม่ได้กำลังเตรียมสินเดิมให้ลูกหรอกค่ะ แต่นี่ท่านกำลังจัดนิทรรศการเครื่องเพชรต่างหาก เธอรู้อะไรไหม ชูสวิโยคือสมบัติล้ำค่าของฉัน และฉันไม่มีวันให้เธอมากเกินไปหรอก ลองดูรายการของขวัญพวกนี้สิ มีทองคำหนัก444กิโลกรัมเพชร520กะรัตกำไลยก2คู่และ ท่านแม่คะ ท่านต้องใช้รถบรรทุกมาขนของพวกนี้เลยไม่ใช่หรือคะ เราเช่าตู้เซฟธนาคาร มาทำเป็นห้องเรือนหอเลยดีไหมคะ ใช่แล้วและเงินสดอีก8,880,000 8 แม่ นี่มันดูโดดเด่นเกินไปหน่อยหรือเปล่าคะ ถ้าไม่จัดให้ยิ่งใหญ่ แล้วเราจะเรียกว่าการต้อนรับสะพ้ายตระกูลหัวได้อย่างไร ฉันอยากให้คนทั้งเมืองรู้ว่าสะพ้ายของตระกูลหัวคือคนที่ดีที่สุดในโลก ขอบคุณค่ะท่านแม่ ฉันรู้สึกว่าโชคดีกว่า ไก่ที่หนีรอดจากปากพังพรเสียอีก โชคของฉันยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ เด็ดโม่เอ้ย คิดอะไรแบบนั้นกันล่ะ จริงสิ ย่าจองศูนย์พักฟื้นหลังคลอดไว้ให้2-3ที่แล้ว พวกเธอไปเลือกกันดูนะ ว่าชอบที่ไหนที่สุด ท่านแม่ งานแต่งงานเรายังไม่ทันได้จัดเลยนะคะทำไมท่านถึงรีบจองศูนย์พักฟื้นหลังคลอดแล้วล่ะคะ แบบนี้มันเร็วเกินไปหน่อยไหมคะ เร็วเกินไปอะไรกัน แต่งงานกันแล้วก็รีบขยันเข้าไว้ ย่าจะได้เหลนคนโตเลวอนี่ไง ท่านแม่ เด็กๆส่งเสียงดังจะตาย ฉันยังอยากใช้เวลา อยู่กับชูสบิโยตามลำพังมากกว่า พวกเธอไปใช้เวลาด้วยกันเถอะ เดี๋ยวทางนี้ย่าเลี้ยงเด็กให้เอง ย่าไม่รำคาญเสียงเด็กหรอก ย่าจะดีใจมากถ้าพวกเธอผิดทายาทออกมาให้ได้ทั้งทีมฟุตบอล ตอนนั้นสักกิปยาทุกคน ผมขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวร่วมกล่าวคำสาบานแห่งรัก ค่ะ ค่ะ หลายคนเคยถามฉันว่า คู่ชีวิตในอนาคตของฉันจะเป็นคนแบบไหน ฉันครุ่นคิดอยู่หลายครั้งแต่ก็นึกภาพไม่ออก จนกระทั่งได้พบคุณ ถึงได้รู้ว่าต้องเป็นคุณ ชูสวิโย คุณเป็นคนเข้มแข็ง จิตใจดี และกล้าหาญ การได้อยู่กับคุณ คือโชคดีที่สุดในชีวิตของฉัน จริงๆ แล้ว ฉันรู้สึกมาตลอดว่าฉันไม่ใช่คนโชคดีเท่าไหร่ ฉันไม่ค่อยเป็นคนโชคดีนัก จนกระทั่งได้พบคุณ และตระหนักได้ว่า ทั้งหมดนั้น โชคทั้งหมดที่ฉันมี ก็เพียงเพื่อจะได้พบคุณ บนเส้นทางที่เราได้ก้าวเดินร่วมกันมา มีทั้งความหอมหวาน มีทั้งความรู้สึกที่ลึกซึ้ง และมีทั้งความยากลำบากมากมาย แต่โชคดีที่เราผ่านมันมาได้หัวถิงเฉิน ฉันมั่นใจ ฉันรักคุณ ตลอดชีวิตที่เหลือของฉัน ฉันตั้งตารอคำชี้แนะจากคุณ ลูกของฉัน ในที่สุดก็ได้แต่งงาน และในที่สุดย่าก็จะได้อุ้มเหลนคนโต ประธานหัวถ้ารับใช้ผู้นี้ขอมอบตัวแด่คุณอย่างหมดสิ้น ฉันขอให้คำมั่นสัญญานี้ ฉันขอให้คำมั่นสัญญานี้ ไม่ว่าจะร่ำรวย ไม่ว่าจะร่ำรวยยิ่งขึ้น สุขภาพแข็งแรง หรือมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ตลอดวันเวลาต่อจากนี้ไป จะรักคุณ จะให้เกียรติคุณ ว่าจะสนับสนุนซึ่งกันและกันผ่านทุกข์และสุข และจะไม่ทอดทิ้งคุณไปไหน จบเลย จูบเลย จูบเลย จุบ จูบจูบ